การเดินทางจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ในครั้งนี้เนี่ยเชงรู้สึกว่าเป็นครั้งที่เหนื่อยน้อยที่สุดเลยนะคะถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีไฟสูงนี้อย่างเงี้ยต้องคอยแบบเพ่งไปข้างหน้านะครับถุงปูนทั้งหมด10ถุงนะครับวางไว้ที่ข้างหลังหมดเลยเป็นประสบการณ์แบบใหม่กับการมาดอยอ่างขางเชงเลยนะแทบจะหยุดเลยนะครับตอนนี้ความเร็วลดลงต่อเนื่องนะคะโอ้ยจากตอนนี้เหลือ10 9 8 7โอ้ยไปไม่ไหวมันจะร้อนสุดอยู่ตรงแถวขอบมันเนี่ยครับ100 กว่าองศาก็รู้สึกว่าคันนี้เนี่ยเวลาเข้าโค้งก็ค่อนข้างมั่นใจระหว่างที่เราชาร์จรถอยู่นะครับคันนี้เป็นรถที่มีที่นั่งรอชาร์จที่สบายที่สุดแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับนั่งรอชาร์จเพลินๆเลยนะครับคันนี้สวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชงกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% ที่เป็นรถตู้นะคะของค่าย MG ต้องบอกว่าเป็นรถตู้คันแรกที่เราได้รีวิวด้วยนะคะ MG Maxus 9 นะคะขอบคุณทาง MG Thailand มากๆเลยนะคะที่ให้เรายืมรถมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะยังไงทริปนี้นะคะเราจะพาทั้งขับทางไกลแล้วก็ขับขึ้นเขากันด้วยนะคะสำหรับ MG Maxus 9 เนี่ยที่เข้าไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด2รุ่นนะคะก็คือรุ่นตัวตั้งต้นจะเป็นรุ่น X นะคะที่ 2.499 ล้านแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยจะเป็นรุ่น V นะคะที่ 2.699 ล้านคันที่อยู่กับเรานะคะเป็นรุ่น V ตัวท็อปนะคะแล้วก็จะมีทั้งหมด3สีให้เลือกนะคะสีขาวสีดำแล้วก็สีเทาที่อยู่กับเราเนี่ยก็คือตัวสีพิเศษนะคะ Granite Grey เพิ่มเงินอีก 30,000 บาทและเฉพาะสีนี้นะคะที่จะเป็นดีไซน์ภายนอกแบบทูโทนถือว่าสวยลงตัวเลยนะคะและสำหรับสเปคคันนี้นะคะแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยเป็นลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะคะขนาดอยู่ที่90กิโลวัตต์อเวอร์ระยะทางที่วิ่งได้ตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยจะอยู่ที่540กิโลเมตรนะคะซึ่งเดี๋ยวระยะทางจริงที่วิ่งได้เนี่ยเรามาดูกันของจริงระหว่างทางกันเลยนะคะและสำหรับเรื่องของสมรรถนะนะคันนี้เนี่ยให้แรงม้ามาที่245แรงม้าแรงบิดสูงสุด350นิวตันเมตรการทำความเร็วจาก0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะใช้เวลา 8.9 วินาทีเรื่องของรถตู้เนี่ยแน่นอนนะคะนอกจากดีไซน์ภายนอกที่ดูดีดูภูมิฐานแล้วเนี่ยเรื่องของฟีลลิ่งการนั่งภายในเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะยังไงวันนี้เราจะได้ลองทั้งการนั่งทางไกลแล้วก็นั่งขึ้นเขานะคะเดี๋ยวลองทั้งนั่งแถวหน้าแถวกลางแล้วก็แถวข้างหลังด้วยเลยนะเดี๋ยวพาดูดีไซน์รอบคันกันนะคะเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะโดดเด่นด้วยโลโก้ MG แล้วก็ตัวกระจังหน้าแบบกรูเลสนะคะสำหรับแถบตัวไฟ LED เนี่ยถ้ามองใกล้ๆเนี่ยเขามีทำรายละเอียดดีเทลที่ทำให้รู้สึกว่ามีอะไรดีนะดูสวยเรียบหรูอยู่แล้วก็สำหรับสีเกรนิตเกรนะคะก็ทูโทนเนี่ยดีไซน์นี้ถือว่าสวยลงตัวเลยทีเดียว Maxus 9 เนี่ยจะให้ล้ออัลลอย19 นิ้วมานะคะก็ทั้งรุ่น X รุ่น V เลยเป็น19 นิ้วเหมือนกันสำหรับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นยาง Continental Contact 6เป็นยาง Run Flat ขนาด 235/55 R19 VXL แล้วก็ทางด้านข้างก็จะมีกล้องอยู่ตรงนี้นะคะที่ใต้กระจกมองข้างสำหรับแฮนเดิลประตูนะคะถ้าเป็นตัวประตูหน้าเนี่ยก็เปิดแบบพลาสติกเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีปุ่มสีเงินทำไว้ก็เพื่อให้กดล็อกส่วนถ้าเป็นประตูด้านหลังที่เป็นบานสไลด์นะคะอันนี้จะสามารถเปิดได้ทั้งวิธีที่ดึงคันโยกออกมาหรือว่าจะกดปุ่มก็ได้และสำหรับคันนี้นะคะช่องชาร์จเขาจะอยู่ด้านหลังทางซ้ายเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเวลาที่เราชาร์จอยู่เนี่ยประตูทางซ้ายเนี่ยจะเปิดไม่ได้นะคะเพราะว่าประตูเนี่ยมันต้องสไลด์มาบริเวณนี้นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะสมมุติว่าเราเผลอนะประตูเขาจะสไลด์ไปแค่นิดนึงนะคะก็จะไม่ชนกับตัวช่องชาร์จนะคะซึ่งถ้าเกิดกรณีแบบนี้นะคะแบบเผลอนะก็สามารถที่จะปิดกลับเข้าไปนะคะและสำหรับหลังคาคันนี้นะคะเขาให้มาเป็น Dual Sunroof นะก็คือมี Sunroof ที่แยกเป็น2ส่วนทั้งส่วนที่ด้านหน้าแล้วก็ส่วน
ด้านหลังของห้องโดยสารนะคะก็จัดว่าอลังการอยู่ การชาร์จนะคะคันนี้เนี่ยสามารถที่จะชาร์จความแรงสูงสุดที่ 120 กิโลวัตต์และสำหรับการชาร์จแบบ AC นะคะหรือชาร์จที่บ้านอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะชาร์จได้สูงสุด 11 กิโลวัตต์มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะด้านหลังเนี่ยดีไซน์ของตัวไฟท้ายเนี่ยถือว่าสวยใช่เล่นเลยนะคะก็จะเป็นเส้นต่อจากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวาเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Y shape สำหรับด้านหลังเนี่ยโลโก้ MG อยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็มีตัวอักษร SAIC Motor ทางซ้ายแล้วก็ Max9 ทางขวาสำหรับมุมที่เขาวางกล้องเนี่ยด้านหลังเนี่ยมีกล้อง 2 ตัวนะคะตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่แทนกระจกหลังนะคะก็คือกล้องเนี้ยจะถ่ายภาพแล้วก็ไปฉายที่กระจกมองหลังที่ห้องโดยสารด้านหน้าส่วนตัวเนี้ยจะเป็นกล้องที่ถ่ายด้านหลังนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเจ้ากล้องรอบคันที่สามารถเปิดดูผ่านหน้าจอทัชสกรีนในรถนะคะก็เป็นรถตู้นะคะอย่างกรณีจอดชาร์จแบบนี้เนี่ยจะเห็นว่าระยะห่างเนี่ยของตัวชาร์จเนี่ยกับประตูหลังเนี่ยมันจะมีจำกัดนะคะเรื่องนี้ก็ต้องระวังนิดนึงว่าก่อนจะเปิดเนี่ยต้องเช็คนิดนึงนะคะว่าระยะด้านหลังเนี่ยเพียงพอให้เจ้าประตูเนี่ยเขาเปิดขึ้นมาหรือเปล่าอย่างตอนนี้ก็คือไม่เพียงพอนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะเปิดให้ดูด้านหลังกันอีกทีนึงบอกไว้ก่อนเลยว่าด้านหลังตอนนี้บรรจุถุงปูนมาด้วยนะคะ10ถุงเหมือนเดิมถุงละ20 กิโลกรัมก็ทั้งหมด200 กิโลกรัมนะคะเพราะฉะนั้นทริปนี้เนี่ยสำหรับการเดินทางไกลแล้วขับขึ้นเขาเนี่ยเป็นการจำลองสถานการณ์ที่เราบรรทุกน้ำหนักมาเสมือนนั่งกันมาอย่างน้อย5คนนะคะแล้วก็มีสัมภาระอีกนิดหน่อยด้วยและนอกจากที่เก็บของด้านหลังเนี่ยเขามีที่เก็บของด้านหน้าอีกนิดนึงด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะคะก็จะมีสัญลักษณ์คูณ2ไว้ให้นะคะก็ให้รู้ว่าเราต้องโยก2ครั้ง1 2นะคะก็เป็นการปลดล็อกเลยเป็นคันที่ยกฝากระโปรงหน้าโดยแทบไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะแล้วช่องเก็บของเนี่ยก็ดูใหญ่พอสมควรเลยนะคะตรงนี้นะคะก็จะมีชุดปะยางแล้วก็ตัว portable charger นะคะซึ่งถ้ายกออกมาเนี่ยด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวไม้สามเหลี่ยมนะคะตรงนี้ความลึกนี่ก็ถือว่าพอสมควรนะคะก็สามารถเก็บของได้อีกนิดหน่อยและสำหรับทางซ้ายนี้นะคะก็จะเป็นช่องสำหรับใส่น้ำล้างกระจกค่ะเดี๋ยวจะลองปิดฝากระโปรงรถกันนะคะและสำหรับชั้นที่สูง150 กว่ายังสามารถที่จะเกี่ยวเจ้าวงแหวนตรงนี้ลงมาได้นะคะแล้วก็เมื่อถูกใกล้ๆแล้วเนี่ยก็ติดลงไปและทริปนี้นะคะเราจะพาเดินทางจากกรุงเทพนะคะไปที่เชียงใหม่กันระยะทางประมาณ 600-700 กิโลเมตรนะคะรวมไปถึงวันถัดไปเราก็จะพาขึ้นเขาด้วยนะคะและสำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจริงนะที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราบรรทุกมา200 กิโลบวกกับอีก2คนนะคะตามมาตรฐานใน DDC ที่บอกว่าวิ่งได้ 540 กิโลเมตรเดี๋ยวมาดูว่าระยะทางจริงที่วิ่งได้เนี่ยมันจะที่ประมาณเท่าไหร่นะคะรวมไปถึงฟีลการขับขี่ฟีลการนั่งในรถด้วยพร้อมแล้วเราออกเดินทางกันเลยดีกว่ากี่โมงแล้วเนี่ยโหพี่ก๊อฟคะเราต้องออกเดินทางแล้วค่ะไปกันค่ะวันนี้นี่ออกเดินทางไปเชียงใหม่ค่ำที่สุดแล้วนะครับออกตอน5 โมงตรงด้านมุมซ้ายล่างนะครับจะเป็นระยะทางที่วิ่งได้ตอนนี้ให้โชว์เป็นมาตรฐาน NEDC นะครับเวลาที่เราชาร์จเต็ม 100% เนี่ยตรงนี้มันจะโชว์เป็น540 กิโลเมตรนะครับตามสเปคของรถคันนี้เลยแล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนค่าที่โชว์ตรงนี้เป็นแบบไดนามิกได้นะครับตัวนั้นอ่ะเขาจะคำนวณจากการขับขี่ของเราก่อนหน้านี้ทำให้ค่ามันใกล้เคียงความเป็นจริงมากกว่านะครับมาที่จอกลางแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ Range Display Mode เราเลือกเป็น Dynamic ตอนนี้มันลดลงมาเหลือ400 กิโลเมตรนะครับรอบนี้น่าจะเป็นการนั่งรถไปเชียงใหม่ที่สบายที่สุดแล้วมั้งเนี่ยปรับเอนได้มากกว่านี้อีกนะคะเดี๋ยวก็คิดว่าคงได้ลองนอนกันหลายชั่วโมงเลย สำหรับในรุ่นท็อปเนี่ยตรงกระจกมองหลังมันจะเป็นกล้องที่ถ่ายมาจากท้ายรถนะครับให้ดูตอนที่รถวิ่งด้วยภาพค่อนข้างเรียลไทม์นะครับ
ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS จะอยู่ประมาณ97กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มาดูที่มุมล่างขวาของหน้าจอนะครับที่เขียนว่า12แล้วก็ PWR อันนี้คือบอกเป็นเปอร์เซ็นต์การใช้พลังงานนะครับซึ่งตอนนี้ผมใช้ตัว Adaptive Cruise Control อยู่เวลาที่เราใช้ Adaptive Cruise Control เนี่ยมันจะไม่มีการรีเจนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งความเร็วขึ้นมาดูแล้วก็ความเร็วของ Adaptive Cruise Control ยังตั้งไว้ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพอเรายกเท้าออกจากคันเร่งตัวรถเนี่ยก็จะลดความเร็วลงมาที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่สังเกตว่าที่มุมขวาล่างมันจะขึ้นเป็น0นะครับก็คือตัวรถเขาลดความเร็วโดยการใช้เบรกเพื่อชะลอความเร็วลงมานะครับไม่ได้ใช้ตัวมอเตอร์รีเจนเพื่อชะลอความเร็วลงมาตอนนี้เราขับมาถึงถนนสายเอเชียแล้วนะครับระยะทางที่ขับมาจากกรุงเทพเนี่ย 57.8 กิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 20.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่51กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงที่ขับออกมาตอนแรกเนี่ยก็เจอรถติดไปพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้มันจะมีตัวทริปอยู่2อันนะครับตอนนี้ที่เรากดโชว์ให้ดูเนี่ยเป็น after start แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น after reset ซึ่งตัว after reset เนี่ยเราสามารถกด reset ได้โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับค้างไว้มันก็จะ reset ค่าส่วน after start เนี่ยเราต้องดับแล้วก็ start เครื่องใหม่มันถึงจะ reset ให้นะครับเดี๋ยวผมจะแวะเข้าปั๊มแล้วก็ดับแล้วก็ start ใหม่เพื่อที่จะได้ลองวิ่งที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ดูนะครับแล้วก็ reset ค่าตัวนี้ดูว่าเวลาที่เราขับ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะใช้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้พอเราดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่นะครับตัวค่า after start เนี่ยก็จะกลายเป็น0ทั้งหมดแล้วนะครับเราเลื่อนกลับไปดูตรง after reset ก็จะยังเป็นค่าเดิมอยู่เดี๋ยวหลังจากออกจากปั๊มนี้นะครับผมก็จะใช้ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขับไปสัก50กิโลเมตรนะให้มันเท่ากับคันอื่นแล้วก็มาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานกันครับในคันนี้จะมีระบบที่คอยเตือนนะครับว่ามีรถวิ่งผ่านมาด้านหลังตอนที่เราใส่เกียร์ถอยเดี๋ยวดูคันนี้นะครับที่ด้านกระจกด้านข้างเนี่ยไฟบายสปอตก็จะกระพริบเป็นสีส้มๆแล้วก็จะมีเสียงเตือนเรานะว่ามีรถกำลังวิ่งผ่านด้านหลังใช้ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับด้วย Adaptive Cruise Control ขับมาได้ระยะทาง52กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่77กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยเราก็ใช้ Adaptive Cruise Control นะครับซึ่งมันจะไม่มีการรีเจนระหว่างที่เราใช้ Adaptive Cruise Control เนี่ยก็ทำให้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็จะสูงกว่าปกตินิดนึงนะครับถ้าเป็นการที่เราขับเองเนี่ยแล้วระหว่างที่ขับมันก็มีช่วงที่เราแตะเบรกอันนั้นก็จะทำให้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานน้อยกว่าเราขับแบบใช้ Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็ระยะทางรวมที่เราขับมาจากกรุงเทพตอนนี้อยู่ที่113กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรระยะทางที่จะวิ่งได้ที่โชว์เป็นแบบไดนามิกยังเหลืออีก313กิโลเมตรนะครับถ้าเราใช้ความเร็วประมาณ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะทำระยะทางได้ใกล้เคียงกับ400กิโลเมตรซึ่งขับจริงเราอาจจะขับสักประมาณ350กิโลเมตรนะครับแล้วก็ต้องเริ่มหาที่ชาร์จเผื่อระยะทางไว้ถ้าสถานีชาร์จมีปัญหาเนี่ยเราจะได้ขับไปสถานีใกล้ๆได้แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยจะถึงปั๊มปตท.นะครับเดี๋ยวผมแวะปั๊มแล้วก็กดดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่เพื่อที่จะได้ลองดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแบบความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเวลาที่เราถอยหลังนะครับกล้องรอบคันก็จะเปิดขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้จะมีบอกระยะห่างจากวัตถุด้านหลังด้วยนะครับประมาณ84เซนติเมตรอันนี้ก็เป็นภาพจากกล้องด้านหลังนะครับค่อนข้างชัดเลยทีเดียวแต่ถ้าลองดูใกล้ๆเนี่ยความละเอียดมันยังไม่ค่อยมากนะครับมันก็จะเหมือนว่าเราเอาภาพเนี่ยมาขยายก็อาจจะมีแตกๆเล็กน้อยแล้วก็มาดูกล้องที่มองหลังนะครับอันเนี้ยภาพจากกล้องตัวเนี้ยจะคมชัดกว่านะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เราไม่ต้องแวะกินข้าวนะครับเราซื้อข้าวมาแล้วก็กินบนรถไปด้วยได้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็เตรียมอาหารเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวที่เหลือก็คือโต๊ะโต๊ะอยู่ไหนอะเรียบร้อยพร้อมทานนะคะ ส่วนคนขับก็ทำหน้าที่ขับต่อไปนะครับ โอเคเมื่อกี้เราแวะจอดรถเพื่อที่จะรีเซ็ตค่าตัวนี้นะครับ ค่าทริปที่เป็น after start เนี่ยตอนนี้ก็เป็น0 กิโลเมตรแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากเนี้ยจะใช้ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยใช้ adaptive cruise control นะครับแล้วก็มาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานกันต่อ วันนี้ตั้งแต่ขับมาบนถนนสายเอเชียนะครับรถค่อนข้างเยอะขนาดว่าออกมา 5-6 โมงนะครับเมื่อกี้ที่ตั้งใจจะใช้ adaptive cruise control แล้วขับที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ทำแทบไม่ได้เลยนะครับต้องขับเองใช้ความเร็วอยู่ประมาณ80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง 56 กิโลเมตรนะครับความเร็วเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 86 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 21.3 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับก็อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยที่เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย 200 กิโลกรัมแล้วก็ผู้โดยสาร 1 คนนะครับระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยเหลืออีก 251 กิโลเมตรที่มุมซ้ายล่างนะครับคันนี้ไม่โชว์แบตเตอรี่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโชว์เป็นแค่ระยะทางที่เหลือที่จะวิ่งได้แล้วก็ตอนนี้เราวิ่งมาทั้งหมด172 กิโลเมตรจากที่กรุงเทพความเร็วเฉลี่ยอยู่แค่62 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมอยู่ที่ 20.1 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรแล้วก็ดูจากระยะทางไดนามิกที่เหลือประมาณ250 กิโลเมตรเนี่ยก็น่าจะวิ่งไปได้อีกสักไม่น่าเกิน200 กิโลเมตรนะครับรวมๆกันก็ตามที่บอกไปก่อนหน้านี้ระยะวิ่งที่กำลังดีนะครับก็สักประมาณ300 ถึง 350 กิโลเมตรแล้วเราก็หาที่ชาร์จนะครับคันนี้ชาร์จได้เร็วด้วยแล้วก็ใช้ช่วงชาร์จที่มันรับกำลังไฟได้สูงๆเนี่ยก็จะใช้เวลาชาร์จไม่นานนะครับวันนี้เดี๋ยวจะแวะชาร์จที่เชลรีชาร์จก่อนถึงนครสวรรค์นะครับตอนแรกว่าจะไปชาร์จตรง Elex by eGat ที่มันเลยนครสวรรค์ไปหน่อยเพิ่งเปิดใหม่ยังไม่นานเลยแต่เมื่อกี้กดดูในแอปแล้ววันนี้ดันปิดนะครับที่นี่จะมีตู้ของ Shell Recharge จ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง180 กิโลวัตต์นะครับตอนนี้หลังจากที่ตู้คอนเนคกับตัวรถนะครับได้ประมาณ20 วินาทีกำลังไฟที่เข้าตอนนี้อยู่ที่95 กิโลวัตต์นะครับเมื่อกี้มันเริ่มจาก61แล้วก็ขึ้นมา95ที่แบตเตอรี่ 51% ตอนนี้แล้วก็ขึ้นมา109 กิโลวัตต์นะครับตอนนี้กำลังไฟเพิ่มขึ้นมาเป็น113 กิโลวัตต์แล้วก็เดี๋ยวพาดูรอบๆสถานีชาร์จที่นี่ไฟค่อนข้างสว่างดีนะครับแล้วก็ปั๊มที่นี่ก็สว่างดีเลยทีเดียวตรงนี้ก็ยังมีมินิมาร์ทอยู่ด้วยนะครับดูครับบริเวณแสงบริเวณเนี่ยก็สว่างดีแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างสะอาดเลยนะยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับตัวห้องน้ำระหว่างที่ชาร์จนะครับหน้าจอในรถก็จะโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ขึ้นมานะแต่ว่าจะไม่บอกว่ากี่กิโลวัตต์นะครับเราต้องคำนวณเองนะครับจากตัวเลขด้านล่างไฟ419โวลต์กระแสไฟ265แอมป์แล้วก็เนี่ยผมต่อคาร์สแกนเนอร์ดูคร่าวๆนะครับจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเพี้ยนหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นโปรไฟล์ตรงๆของ Maxus 9 เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเป็นของ MG4 ก็คือใช้อ่านค่าคร่าวๆได้เนี่ยค่าตรงนี้จะตรงกันนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ110 กิโลวัตต์สำหรับไฟที่เข้าชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับแล้วก็แรงดันไฟอยู่ที่420โวลต์260แอมป์นี่เราดูเทียบกันเลย421โวลต์260แอมป์คร่าวๆนะครับตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 59% เนี่ยไฟก็เข้าอยู่ประมาณ108 ถึง 109 กิโลวัตต์ซึ่งตัวเลขเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันต่างกันอยู่ 5% นะครับตรงนี้ 54% ที่หน้าจอเนี่ยจะเป็น 59%
เนื่องจากเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าโปรไฟล์มันไม่ได้ตรงกันเลยสักทีเดียวนะครับมาดูตัวเลขที่หน้าตู้นะครับตอนนี้ที่ 61%เนี่ยกำลังไฟก็ยังอยู่107กิโลวัตต์ซึ่งถือว่าเร็วอยู่นะครับได้ชาร์จกำลังไฟที่มันแรงขนาดนี้ก็จะใช้เวลาในการชาร์จน้อยลงนะครับนี่เราชาร์จมาแค่5นาทีแบตเตอรี่เพิ่มจาก 50% ขึ้นมา 62% อันนี้ผมเปิดให้ดูด้านหลังนะครับตั้งแต่ขับออกมาเนี่ยยังไม่ได้เปิดให้ดูด้านหลังก็มีกระเป๋าเคบินไซส์2อันนะครับวางอยู่บนถุงปูนอันเนี้ยถุงปูนทั้งหมด10ถุงนะครับวางไว้ที่ข้างหลังหมดเลยตอนนี้แบตเตอรี่ 66% นะครับกำลังไฟยังอยู่ที่101กิโลวัตต์น่าจะต่ำกว่า100กิโลวัตต์สักประมาณ 67% นะครับตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 70% นะครับกำลังไฟอยู่ที่92กิโลวัตต์เราใช้เวลาชาร์จมา10นาทีนะครับจากแบตเตอรี่50มาที่ 70% ก็ปริมาณไฟที่จ่ายเข้ามาที่รถตอนเนี้ยก็วิ่งต่อได้อีกประมาณเกือบ100กิโลเมตรแล้วนะครับเพราะว่าดูจากค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่เราวิ่งมาก่อนหน้าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ19ถึง20ทีนี้เราต้องเผื่อด้วยที่มันไปคูลิ่งแบตแล้วก็แอร์อยู่ตอนนี้นะครับคร่าวๆเนี่ยก็ชาร์จประมาณ12ถึง13นาทีเราจะขับต่อได้อีก100กิโลเมตรนะครับกำลังไฟลดมาเหลือประมาณ81กิโลวัตต์เดี๋ยวผมชาร์จให้ได้สัก 80% ก็พอเพราะว่ากำลังไฟที่ต่ำกว่า80กิโลวัตต์เนี่ยเราสามารถแวะชาร์จปั๊มอื่นๆได้หมดนะครับพวก PTT EV Station ถ้าไม่มีรถมาหารด้วยกันเนี่ยเราไปชาร์จคันเดียวก็ได้ถึง80กิโลวัตต์นะครับเห็นเบาะด้านหลังแล้วอยากเป็นคนนั่งมากกว่าคนขับเลยนะครับทริปนี้เมื่อกี้เราก็ใช้เวลาชาร์จไปประมาณ17นาทีกว่านะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาจาก244กิโลเมตรเนี่ยเป็น422กิโลเมตรก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะวิ่งต่อไปเรื่อยๆโดยที่ยังไม่ชาร์จแบตนะครับผมว่ามันก็น่าจะวิ่งได้ประมาณ300กิโลเมตรกลางๆถึงปลายๆเลยนะครับน่าจะประมาณสัก350กิโลเมตรซึ่งข้อดีของคันนี้ก็คือชาร์จได้ค่อนข้างไวนะครับเมื่อกี้ที่เราเริ่มชาร์จเนี่ยก็120แล้วก็สเปคคันนี้มัน120กิโลวัตต์พอดีเราเริ่มชาร์จที่ 50% น่ะพอถึง 60% มันก็เลยเริ่มดรอปลงเรื่อยๆเดี๋ยวไว้สถานีชาร์จหน้าถ้าแบตเหลือน้อยเนี่ยผมพาแวะชาร์จดูอีกทีนะครับเดี๋ยวพาแวะดูที่ปั๊ม PT นี้นะครับมีสถานีชาร์จของ Elex by eGat อยู่คือเพิ่งตั้งใหม่ๆเลยนะครับเป็นตู้150กิโลวัตต์ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะมาชาร์จที่นี่นะครับแต่ว่าดูในแอปมันขึ้นเป็น close ซึ่งระยะทางวิ่งมาจากกรุงเทพมาถึงที่ Elex by eGat จุดนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ255กิโลเมตรที่หน้าจอตู้ตอนนี้ก็ขึ้นปกตินะครับข้างบนก็มีเขียนบอกเลยว่าตู้นี้150กิโลวัตต์เผื่อว่าใครที่ชาร์จได้กำลังไฟแรงๆก็แวะมาชาร์จที่นี่ได้นะครับพอกลับมาดูในแอปอีกทีนะครับตอนนี้มันขึ้นว่า available แล้วก็คือสามารถใช้งานได้นะครับเมื่อกี้ที่ผมแวะตรงเชลรีชาร์จเพราะว่าพอกดดูแล้วมันขึ้น close นะครับจริงๆก็ตั้งใจจะมาแวะชาร์จที่นี่รอบนี้นะครับทั้งนอนสบายกินก็สบายแล้วก็ตอนนี้ทำงานไปด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็ลองสถานการณ์จริงเลยนะคะก็เปิดไฟ1ดวงแล้วก็นั่งทำงานนะคะสำหรับโต๊ะอันนี้เนี่ยพอดีกับคอมเชงเลยนะคะคอมเชงจะเป็นโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ14นิ้วก็วางพอดีเลยช่วงที่ก๊อฟขับรถมาเนี่ยก็ยังใช้ทำงานได้นะคะจะเห็นว่าจริงๆยังเหลือพื้นที่อีกนิดนึงด้วยบนโต๊ะนะก็เลยถือว่าพอดีเพราะว่าเวลาที่รถมันเคลื่อนที่แล้วก็วิ่งบนถนนที่ขรุขระค่ะบางทีมันก็อาจจะเลื่อนไปมานะอันนี้ก็ยังมีพื้นที่เหลือนิดนึงที่มันยังพอให้มันแบบไม่หล่นลงไปจากโต๊ะได้ง่ายไอตัวนี้เป็น Asus ZenBook นะครับขนาด14นิ้วก็ใกล้เคียงกับตัวโต๊ะพับที่วางนี่พอดีเลย
ค่ะ ก็รับสปอนเซอร์ทุกสินค้านะคะอิเล็กทรอนิกส์ก็รับค่ะ ดูภาพจากกล้องมองด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่มีไฟถนนเนี่ยก็จะค่อนข้างสว่างชัดเลย แต่ถ้าเป็นตรงที่มืดๆนะครับ เราก็จะเห็นแค่ไฟของรถคันด้านหลัง ตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง 401 กิโลเมตรแล้วนะครับสำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 22.4 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 73 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงตั้งแต่ปั๊ม PT ที่ผมแวะล่าสุดนะครับ จนขับมาเกือบถึงตากเนี่ย ความเร็วที่ใช้จะอยู่ประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เรามาถึงปั๊ม PT ที่จังหวัดตากนะครับ ที่นี่ก็จะมีสถานีชาร์จของ Elex by EGAT อยู่ ซึ่งปกติหลังๆผมจะพาไปชาร์จที่ Shell Recharge นะครับสำหรับรถที่ชาร์จได้เกิน 120 กิโลวัตต์ ส่วนคันนี้สเปคก็ 120 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ตู้เนี่ยมัน 125 กิโลวัตต์ ก็เราชาร์จกับตู้นี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปที่ Shell Recharge แต่ถ้าสมมุติเวลาเราขับมาเนี่ยแล้วมีรถจอดชาร์จอยู่เราก็เปลี่ยนไปสถานีอื่นแทนนะครับ ไม่งั้นถ้าเราชาร์จแล้วหาร2คันเนี่ยกำลังไฟมันก็ช้าลง มาดูที่ระยะทางนะครับตอนนี้วิ่งมาได้ 412.5 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 21.9 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ระยะทางที่เหลือตอนนี้เหลืออีก 107 กิโลเมตรแบบไดนามิกเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น NEDC ให้ดูนะครับ Standard ก็เหลืออีก 141 กิโลเมตรนะครับเราเริ่มชาร์จที่ 28% นะครับแล้วก็หลังจากเสียบชาร์จมาสักพักเนี่ยกำลังไฟเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนขึ้นมาถึง 120 กิโลวัตต์แล้วนะครับแล้วยังค่อยๆเพิ่มขึ้นไปอีกทีละนิดนะครับคราวก่อนที่เราแวะชาร์จนะครับแบตเตอรี่มันขึ้นไปถึงประมาณสัก 66-67%ถึงมันจะดรอปต่ำกว่า 100 กิโลวัตต์นะครับลองดูนะครับว่ามันจะไปลดช่วง 66-67% เหมือนเดิมหรือเปล่าตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 121 กิโลวัตต์แล้วนะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยที่เพิ่มน้ำหนักถุงปูนไปอีก10ถุงนะครับถ้าลองสังเกตดูจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะสูงกว่าด้านหลังนะครับเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยกดลงมาที่ตรงนี้ก็จะต่ำลงมาอยู่หน่อยนึงตอนนี้ชาร์จมาแล้ว6นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 11% จาก 28 มา 39% กำลังไฟเพิ่มขึ้นมาเป็น 123 กิโลวัตต์แล้วนะครับเกินจากสเปคที่บอกว่า 120 กิโลวัตต์ตอนแบตเตอรี่ประมาณ 44-45% นะครับกำลังไฟเนี่ยขึ้นไปสูงถึง 124 กิโลวัตต์แล้วก็พอประมาณ 46-47% เนี่ยค่อยๆดรอปลงมานะครับตอนนี้ลดลงมาเหลือ 121 กิโลวัตต์แล้วนี่ตั้งแต่ 28 ถึง 48% เนี่ยยังวิ่งประมาณ 120 กิโลวัตต์มาตลอดเลยถือว่ากราฟการชาร์จเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพาดูอุณหภูมิรอบๆตัวรถนะครับสำหรับอุณหภูมิเนี่ยก็จะสูงอยู่ช่วงบริเวณด้านหน้ารถนะครับคันนี้ขับเคลื่อนล้อหน้ามอเตอร์ก็จะอยู่ทางด้านหน้านี้นะครับเท่าที่ผมลองยืนใกล้ๆดูรู้สึกว่าคันนี้มันไม่ค่อยมีลมร้อนออกมาจากข้างหน้าสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็5 ทุ่มด้วยนะครับอากาศข้างนอกก็ค่อนข้างเย็นอยู่ตรงแถวบริเวณซุ้มล้อเนี่ยเมื่อกี้เข้าไปใกล้ๆก็ไม่เห็นว่ามันจะมีลมพัดออกมานะครับปกติเวลาชาร์จเนี่ยถ้าเป็นคันอื่นเข้าไปใกล้ๆซุ้มล้อหน้าเนี่ยมันจะมีลมที่ระบายอากาศออกมานะครับ
อนนี้แบตเตอรี่ 56% นะครับกำลังไฟเนี่ยอยู่ที่ 115 กิโลวัตต์กำลังไฟลดลงมาเหลือที่ 101.2 กิโลวัตต์ก็เดี๋ยวสักประมาณ 67% 68 ก็น่าจะเริ่มต่ำกว่า 100 กิโลวัตต์ลงมาแล้วนะครับอาจจะชาร์จถึง 80% เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็น่าจะขับตรงไปถึงที่เชียงใหม่ได้เลยซึ่งถ้าเราขับไปถึงลำปางแล้วเนี่ยมันดูเหมือนว่าจะวิ่งไม่ถึงเราก็แวะชาร์จ Elex ที่ลำปางอีกทีก็ได้นะครับเราใช้เวลาชาร์จมา 23 นาที 30 วินาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 28% ขึ้นมา 68% แล้วก็ตอนเนี้ยที่ดูจาก Car Scanner นะครับอุณหภูมิแบตเตอรี่ที่สูงที่สุดอยู่ที่ 44 องศาแล้วก็อุณหภูมิแบตเตอรี่ที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ 41.5 องศาสังเกตเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับเหมือนที่ผมบอกไว้มันจะต่างกับในรถอยู่ 5% บน Car Scanner 64.95 ที่ตัวรถตอนนี้อยู่ 69% นะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 80% นะครับแล้วก็กำลังไฟเนี่ยลดลงมาเหลืออยู่ที่ 77.5 กิโลวัตต์เราใช้เวลาชาร์จมา 32 นาที 53 วินาทีนะครับก็เราชาร์จจาก 28% ถึง 80% เนี่ยใช้เวลาไป 32 ถึง 33 นาทีจากสเปคที่เขาเคลมไว้ก็คือชาร์จ 30 ถึง 80% ภายในครึ่งชั่วโมงก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับพอดีเราเริ่มจาก 28% มันก็จะเสียเวลาไปสักหน่อยตอนที่กดหยุดชาร์จเนี่ยมันขึ้นเป็นแบตเตอรี่ 81% นะครับแล้วก็ระยะทางที่เป็นไดนามิกขึ้นมาเป็น 327 กิโลเมตรส่วนระยะทางสแตนดาร์ดขึ้นมาเป็น 424 กิโลเมตรนะครับเราจะวิ่งต่อไปอีก 270 กิโลเมตรเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันจะต้องชาร์จระหว่างทางหรือเปล่าแล้วก็สังเกตที่ตรงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับถ้าเราขึ้นรถมาเนี่ยเรายังไม่ได้เหยียบเบรกมันจะยังไม่ขึ้นโชว์นะครับค่าเฉลี่ยตรงนี้พอเราเหยียบเบรกมันก็จะขึ้นว่า ready แปลว่าพร้อมที่จะขับแล้วก็คือค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานถึงจะแสดงขึ้นมานะครับสำหรับไฟหน้าของคันนี้นะครับถ้าไม่ได้เปิดไฟสูงเนี่ยเขาเซตมาค่อนข้างก้มต่ำไปหน่อยนะครับสำหรับตัวองศาของไฟหน้าเนี่ยระยะมันมองไปได้ไม่ค่อยไกลเลยเวลาที่เราขับถนนที่มันมืดๆแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะครับสมมุติว่าระยะไกลๆเนี่ยแล้วเราขับมาด้วยความเร็วสูงหากมันมีหลุมหรือมีอะไรวิ่งตัดหน้าออกมาเราก็จะเผื่อไม่ทันนะครับแต่ในส่วนของไฟสูงเนี่ยค่อนข้างสว่างมากๆเลยสังเกตนะครับพอไฟสูงเปิดขึ้นมาเนี่ยมองเห็นชัดเจนไปหมดเลยแล้วก็ส่องสว่างขึ้นไปถึงต้นไม้เลยนะครับแล้วก็การตอบสนองของไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับอาจจะมีดีเลย์ในบางครั้งแต่ว่าการดีเลย์ของเขาเนี่ยมันไม่ได้ช้ามากนะครับอย่างตอนนี้นะครับมันไม่มีรถสวนมาแล้วก็ไฟสูงทำงานอยู่เนี่ยเรามองเห็นทัศนวิสัยไปได้ไกลเลยถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีไฟสูงนี้อย่างเงี้ยต้องคอยแบบเพ่งไปข้างหน้านะครับคือในกล้องอาจจะเห็นเหมือนว่าระยะมันไกลแต่ว่าขับจริงเนี่ยระยะไฟหน้ามันค่อนข้างก้มต่ำเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของที่ปรับชดเชยเนี่ยตอนนี้ก็ปรับเป็นสูงสุดแล้วนะครับตัวชดเชยองศาไฟหน้าตอนนี้อยู่ที่ปั๊ม PT ตรงลำปางนะครับตอนนี้ขับมาระยะทาง597กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 22.9 กิโลวัตต์อัลต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ระยะทางที่เหลือเป็นไดนามิกเนี่ยเหลืออยู่96กิโลเมตรซึ่งเราจะต้องวิ่งไปอีก88กิโลเมตรนะครับมันค่อนข้างใกล้เคียงกันเกินไปแล้วจะต้องขึ้นทางหลวงดอยขุนตาลด้วยก็คิดว่าจะชาร์จสัก10นาทีนะครับแล้วค่อยขับไปต่อ
แบตเราเหลือ 27% นะครับไม่แน่ใจว่าตู้มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับเมื่อกี้มันเสียงดังแปลกๆแล้วก็กำลังไฟมันอยู่แค่52กิโลวัตต์เองตอนนี้มีเสียงแปลกๆที่ตู้นะครับมันเหมือนเสียงติดขัดยังไงไม่รู้แทนที่จะได้ชาร์จ125กิโลวัตต์นะครับก็กลายเป็นว่าชาร์จช้าเลยนะครับปกติตอนที่เราชาร์จครั้งล่าสุดเนี่ยจาก 28% เราก็ชาร์จได้ประมาณ120กิโลวัตต์นะครับอันนี้ตู้อาจจะมีปัญหาตอนนี้กำลังไฟเลยอยู่แค่52กิโลวัตต์นะครับอันเนี้ยผมถ่ายให้ฟังด้านข้างเครื่องนะครับเมื่อกี้มันก็ดังแปลกๆอยู่นะครับตอนนี้ชาร์จมาแล้ว10นาทีนะครับแบตจาก 27% ขึ้นมา 34% ซึ่งกำลังไฟเรานี่ไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับอยู่ที่51กิโลวัตต์คือเท่าที่ดูเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ที่ตู้นะครับไม่ได้มีปัญหากับตัวรถพอเราชาร์จอยู่สักพักเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้ยินเสียงมันดังออกมาจากเครื่องนะครับผิดแผนไปหน่อยนึงนะครับคือเมื่อกี้ที่กะจะชาร์จ10นาทีเนี่ยพอคิดว่ามันจะรับได้120กิโลวัตต์แน่ๆถ้าตู้ไม่มีปัญหางั้นเดี๋ยวชาร์จเป็นสักประมาณ 15-20 นาทีแทนแล้วกันนะครับสรุปว่าชาร์จไป20นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น139กิโลเมตรก็เพิ่มจาก27% ขึ้นไปเป็น 38% ถ้าตู้ไม่มีปัญหาเมื่อกี้เราชาร์จแค่10นาทีก็น่าจะได้แบตมาเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันจะได้กำลังไฟสูงถึง120กิโลวัตต์แต่เมื่อกี้เราชาร์จได้แค่50กิโลวัตต์เองนะครับตอนที่เราแวะชาร์จที่ตากตอนนั้นแบตก็เหลือ 28% นะครับเราชาร์จจาก 28 ไปถึง 81% เนี่ยใช้เวลา30นาทีแล้วก็วิ่งมาถึงที่ PT ตรงลำปางนี่นะครับระยะทาง190กิโลเมตรแบตก็เหลือประมาณ 27% ก็ใกล้เคียงกับตอนที่เราเริ่มชาร์จที่นู่นนะครับก็รวมๆนะจากแบต28ถึง 81% เนี่ยวิ่งได้ระยะทาง190กิโลเมตรนะครับใช้เวลาชาร์จ30นาทีเหลืออีกประมาณ35กิโลเมตรนะครับก็จะถึงโรงแรมที่เชียงใหม่แล้วตอนนี้2:52นาทีนะครับเราเจอฝนตกค่อนข้างหนักเหมือนกันมันก็สลับกับปล่อยๆนะครับตอนนี้ระยะทางที่เดินทางวันนี้ทั้งหมด684.4 กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่78กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลือระยะทางที่จะวิ่งได้อยู่38กิโลเมตรนะครับอันนี้ตั้งให้โชว์เป็นไดนามิกแล้วก็ถ้าโชว์เป็นสแตนดาร์ดจะเหลือระยะทางอยู่55กิโลเมตรสรุปการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ด้วย MG Maxus 9 นะครับเราเริ่มออกเดินทางกันตอน 5 โมงเย็นแล้วก็ไปถึงที่เชียงใหม่เนี่ย35นาทีระหว่างทางมีแวะชาร์จทั้งหมด3ครั้งครั้งแรก17นาทีครั้งที่2 33นาทีแล้วก็ครั้งสุดท้ายใช้เวลาไป20นาทีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยครั้งสุดท้ายถ้าตู้ชาร์จไม่มีปัญหาเราอาจจะใช้เวลาชาร์จแค่10นาทีก็พอแล้วนะครับสำหรับระยะทางทั้งหมด684กิโลเมตรเราใช้เวลารวมทั้งสิ้น10ชั่วโมง15นาทีแล้วก็ใช้ไฟไปทั้งหมด168กิโลวัตต์อเวอร์นะครับในส่วนของค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยผมเอาปริมาณไฟที่ชาร์จกลับเข้าไปทั้งหมดมาหารด้วยระยะทางก็จะได้ออกมาที่ 24.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับเพราะว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่มันโชว์ตรงทริปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับเดี๋ยวดูได้จากช่วงถัดไปที่ผมพาขับไปกลับระหว่างเชียงใหม่และดอยอ่างขางนะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่เนี่ยดูได้จากด้านล่างนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าช่วงที่เราเดินทางเนี่ยเราชาร์จของสถานีไหนค่าใช้จ่ายก็จะต่างกันไปนะครับ Morning ค่ะทุกคนหลังจากหลับพักผ่อนเต็มที่แล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นเขากัน
เดี๋ยวพาเดินทางจากที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับไปขึ้นดอยอ่างขางลองดูว่าขับไปกลับเนี่ยคันนี้ไม่ต้องชาร์จได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมชาร์จแบตให้เต็ม 100% แล้วก็ขับจากโรงแรมมูสโฮเทลเชียงใหม่นะครับไปขึ้นดอยอ่างขางกัน ก็สะดวกมากเลยนะคะเมื่อคืนนี้เรามาถึงนี่ตีสามกว่า ใช่ ก็เสียบชาร์จนะคะแล้วก็ไปพักผ่อนตอนนี้เนี่ยก็บ่ายโมงนะคะแบตก็ใกล้จะเต็มพอดี แล้วก็ที่นี่เนี่ยมีจุดบริการชาร์จสำหรับรถ EV ถึง 6 จุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าที่เรามาอย่างเงี้ยก็สบายๆเลยนะเมื่อคืนก็เป็นเราคนเดียวเลยที่จอดชาร์จสำหรับการบริการของที่นี่เนี่ยเขาจะคิดเป็นต่อ1ครั้งในการชาร์จนะคะจะอยู่ที่350 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคืนเรามาเนี่ยแบตเหลือน้อยแล้วก็ชาร์จข้ามคืนมาแบบเต็มแล้วเราก็ออกไปเดินทางนะคะค่ะกลับมาเนี่ยถ้าคืนนี้เราพักต่อเนี่ยเราก็เสียบชาร์จตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยก็ถอดออกแล้วก็ออกเดินทางได้เลย ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับถ้าเลือกโรงแรมที่มีที่ชาร์จด้วยแล้วเราใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับไม่ต้องเสียเวลาออกไปชาร์จตามสถานีต่างๆ ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะคะระหว่างรอก็คุยเล่นกันแป๊บหนึ่งก่อน เมื่อวานนี้นะคะเราออกมาค่อนข้างช้าเนื่องจากช่วงเช้าเราติดภารกิจเรื่องอื่นอยู่นะคะซึ่งการเดินทางจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ในครั้งนี้เนี่ยเชงรู้สึกว่าเป็นครั้งที่เหนื่อยน้อยที่สุดเลยนะคะเพราะว่าหลับมาได้เลยนะอันนี้นี่ที่นั่งนี่เหมือนกับ business class บนเครื่องบินนะคะ คนขับนี่ก็อิจฉาคนนั่งมากเลย หันมาเห็นข้างหลังนอนหลับสบายเลยนะครับ ใช่ทั้งนอนหงายนอนตะแคง ได้หมดนะคะแล้วตัว safety belt เนี่ยก็อยู่ใน position ที่โอเคนะคะคือรัดแล้วไม่รู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยอย่างช่วงที่ขึ้นลงดอยขุนต้านเนี่ยปกติเนี่ยเวลารถเนี่ยขับเข้าโค้งแล้วก็ขึ้นเขาลงเขาอะมันจะมีอาการแบบตัวเราแบบเบี่ยงไปมาใช่ไหมอันเนี้ยไม่ค่อยนะคะก็เลยรู้สึกว่าเบาะเนี่ยดีไซน์มาค่อนข้างดีเลยทำให้แบบตัวเราเนี่ยเวลาช่วงที่รถเข้าโค้งมีอาการเบี่ยงเนี่ยบางทีนี่ก็แทบไม่ขยับแบบเลื่อนไหลไปมาอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะ เดี๋ยวลองดูเส้นทางที่ไปอ่างขางวันนี้ โค้งเยอะด้วยนะครับ ได้ก็เดี๋ยวได้ทดสอบกันต่อ วันนี้ก็คิดว่าช่วงไปดอยอ่างขางก็จะนั่งไปนะคะยังไม่นอนไป เมื่อวานเทสด้วยการนอนวันนี้เดี๋ยวเทสด้วยการนั่ง แล้วก็ระหว่างที่เราชาร์จอ่ะคือเราก็มานั่งรออย่างนี้ได้เลยนะครับ คือค่อนข้างเป็นการชาร์จ แล้วก็นั่งรอในรถที่สบายที่สุดแล้วตั้งแต่เรารีวิวรถไฟฟ้ามานะ ใช่ อืม หรือจะนั่งทำงานก็ได้ ตัดต่อบนรถยังได้เลยนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะเสียบชาร์จนะคะคอมพิวเตอร์เนี่ยตรงนี้ก็จะมีรูชาร์จเนี่ยเสียบปุ๊บแล้วก็เอาคอมวางตรงนี้แล้วก็นั่งทำงานเป็นระยะที่กำลังพอดีเลย ตอนนี้แบตก็เต็มครบ 100% แล้วนะคะ พร้อมออกเดินทางแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าพี่ก๊อฟคะเราถอดสายชาร์จได้เลยค่ะ ไปรับตำแหน่งคนขับรถเหมือนเดิมแล้วครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ 100% นะครับ ระยะทาง NEDC ขึ้นเป็น 540 กิโลเมตร เดี๋ยววันนี้ผมให้มันโชว์เป็น NEDC ดีกว่า เพราะว่าถ้าเราให้โชว์เป็น Dynamic เนี่ย แต่ละครั้งมันอาจจะต่างกันนะครับ เพราะว่ามันคำนวณจากการขับขี่ก่อนหน้านี้ แต่ว่าสำหรับคนที่ใช้งานจริงเนี่ยก็เปิดเป็น Dynamic ไว้ก็ได้นะครับ มันจะค่อนข้างใกล้เคียงการใช้งานจริง แต่อันนี้เรารีวิวให้ดูนะครับ ก็จะได้เทียบคร่าวๆใช้เป็น NEDC เพราะมันจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะครับ มันอ้างอิงตามเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ อันนี้ผมรีเซ็ตทริปเพื่อดูระยะทางที่ขับวันนี้นะครับ เวลาที่จอดติดไฟแดงแล้วมีมอเตอร์ไซค์อยู่ใกล้ๆรถนะครับ มันก็จะร้องเตือนแบบเมื่อกี้นะครับเนี่ยขึ้นมาบอกเรา เขาน่าจะจอดใกล้เซ็นเซอร์ แล้วก็อุณหภูมิข้างนอกน่าจะประมาณสัก35 องศานะครับวันนี้ เราเปิดแอร์แรงๆเนี่ยจะได้ยินเสียงคอมที่มันดังอยู่ด้านหน้าเข้ามาในห้องโดยสารด้วยนะครับ แล้วก็ตรงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยตอนนี้มันขึ้นเป็น 29.9 นะครับเพราะขับมาระยะทางสั้นๆคือตรงค่าเฉลี่ยตรงเนี้ยมันจะโชว์ได้สูงสุดแค่เท่านี้นะครับถึงแม้ว่าตอนเนี้ยมันใช้สัก30กว่ามันก็จะสุดอยู่แค่เท่านี้เวลาขับเส้นทางที่มีโค้งเยอะๆแล้วก็ขึ้นลงเนินนะครับให้ตั้งตัวรีเจนไว้ที่ High ก็ทำให้การขับขี่ค่อนข้างสะดวกขึ้นนะครับเวลาใกล้ๆจะเข้าโค้งเราก็แค่ยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยตัวรีเจนก็ช่วยชะลอความเร็วของเราลงช่วงที่เราจะเข้าโค้งแล้วก็ยิ่งมันเป็นพวกทางขึ้นลงเขาเนี่ยเวลา
เป็นทางลาดชันลงก็ได้รีเจนไฟกลับเข้ามานะครับแล้วก็ตั้งแต่ที่ขับมาเมื่อวานนะครับขับมาจากกรุงเทพช่วงที่ใกล้ถึงเชียงใหม่เนี่ยขับขึ้นดอยขุนตาลพวกทางโค้งบนดอยขุนตาลนะครับมันจะเป็นโค้งแบบกว้างๆคือคันนี้ถือว่าเซตมาค่อนข้างดีนะครับเป็นรถที่แบบรถตู้สูงแต่เวลาที่ขับเข้าโค้งเนี่ยอาการโค้งค่อนข้างน้อยนะเข้าโค้งแล้วยังรู้สึกมั่นใจนะครับแต่ถ้าเป็นเส้นทางเนี่ยอย่างเช่นจากเชียงดาวนะครับไปฝางโค้งมันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเข้าโค้งแบบเร็วๆหน่อยเนี่ยก็จะรู้สึกได้ถึงอาการโยนที่มากขึ้นนะครับในเรื่องอัตราเร่งเนี่ยก็ทำได้ดีเลยนะผมตอนนี้ขับอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับเพราะมันเป็นเลนสวนเนี่ยบางทีเราก็ต้องเร่งแซงก็ทำได้หายห่วงนะครับแถวนี้นี่ก็มีจังหวะโค้งให้ได้ลองเยอะเลยนะคะอันนี้ก็จะเห็นว่าช่วงที่เข้าโค้งด้วยความเร็ว50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยช่วงท่อนบนนะคะเนี่ยพวกแขนพวกไหล่เนี่ยก็จะมีขยับตามแรงเหวี่ยงบ้างแต่จะเห็นว่าทั้งตัวเนี่ยไม่ได้เคลื่อนแบบเหมือนลื่นบนเบาะนะคะคือบางคันเนี่ยมันจะฟืดฟ้าตามได้นะแต่คันนี้ไม่เป็นนะก็รู้สึกว่าตัวเบาะเนี่ยดีไซน์มาดีนะคะให้อบรับแล้วก็ตัวเราเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ซ้ายขวาตามแรงเหวี่ยงเวลาที่เข้าโค้งด้วยความเร็วทีนี้เจอมาหลายโค้งก็เริ่มมึนนิดนึงนะคะอันนี้ก็เลยได้ลองใช้โหมดตัวนวดอันนี้ก็พบว่าพอนวดแล้วมันก็รู้สึกคลายแล้วก็มึนน้อยลงตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นนะอันนี้ก็ใช้โหมดแรกโหมด Pulse นะคะมันจะนวดไปทีละจุดนะคะจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างนะคะสลับไปมาหรือโหมดเวฟนี่เขาก็ซ้ายขวาเนี่ยเขาจะนวดไปพร้อมกันนะคะแล้วก็ค่อยๆไล่ระดับนะเป็นแบบนี้ลองเล่นดูได้ค่ะนอกจากนี้เนี่ยอีกหนึ่งความสบายนะคะสำหรับตัว Captain Seat นะคะก็คือที่นั่งที่อยู่ตรงกลางของรถเนี่ยก็คือสามารถเปิดโหมดให้มีลมเย็นระบายอากาศนะคะที่เบาะได้ซึ่งอันนี้ก็จะมีทั้งหมด3ระดับนะคะตั้งแต่นั่งมานี่ก็ใช้เป็นเลเวล3นะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโหมดลมเย็นที่ออกจากเบาะเนี่ยลมเขาไม่ได้แรงสักเท่าไหร่นะใช้โหมด3ไปเลยเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอเคเบาะเนี่ยมีความสบายๆแล้วก็คลายความร้อนสะสมที่ตัวเรามีกับเบาะใครที่นั่งรถแล้วมึนง่ายนะคะอีกอันหนึ่งที่คิดว่าเปิดไว้ได้ก็ดีก็คือเจ้า Sunroof นั่นเองนะคะซึ่งตัว Sunroof ของคันนี้เนี่ยเป็น Dual Sunroof มี Sunroof ด้านหน้าแล้วก็มี Sunroof ด้านหลังตัวด้านหลังเนี่ยจะแบ่งเป็น2โซนด้วยนะคะก็สามารถที่จะเลือกเปิดปิดตัวม่านเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าจะให้เขาเปิดสุดปิดสุดหรือว่าจะเปิดแล้วแค่ครึ่งนึงหรือเท่าไหร่อันนี้คือเรากดได้เลยนะและก็ Sunroof ตัวครึ่งแรกนะคะด้านหน้าของตัว Sunroof อันนี้ที่เชงชี้ให้ดูอยู่เนี่ยสามารถเปิดได้ด้วยนะคะพอเปิด Sunroof แบบนี้นะคะก็รู้สึกว่าดูวิวตอนนี้ก๊อฟกำลังกดเปิดตัวกระจกเลยนะคะเสียงจากภายนอกก็จะเข้ามาแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะเพราะตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางป่าเขาท้องฟ้าวันนี้ก็เป็นสีฟ้านะคะแล้วก็มีเมฆมากพอสมควรต้องบอกว่าคันนี้ออกแบบมาให้การนั่งอยู่ในรถเนี่ยรู้สึกว่าปลอดโปร่งแล้วก็สามารถมองออกไปข้างนอกได้ง่ายเลยนะคะเพราะว่าตัวจะเห็นว่าตัวหน้าต่างเนี่ยดีไซน์มาให้ใหญ่สามารถมองออกไปเนี่ยเห็นทัศนียภาพรอบเลยนะคะด้านข้างด้านหน้าแล้วก็ด้านบนด้วยอีกหนึ่งความสุนทรีนะคะถ้าเรานั่งอยู่ในรถตู้ Nexus 9แล้วก็ขึ้นเขาลงเขานะคะเปิดโหมด Seat Linkage ค่ะเป็นโหมดการนอนนะคะแล้วก็เปิดม่านของตัว Panoramic Glass Roof ชิลมากค่ะณจุดนี้แล้วก็วันนี้นี่ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้านะคะสลับกับเมฆมองเห็นวิวของยอดไม้นะคะทำให้รู้สึกว่าโปร่งโล่งสดชื่นนะคะตอนนี้พี่จอมเขาก็เปิ
สบายอยู่คนเดียวเลยนะ คนขับยังเหมือนเดิม ก็บอกเลยว่าคันนี้นี่วันธรรมดาเนี่ยเป็นเหมาะกับเป็นรถผู้บริหารนะคะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็เหมาะที่จะเป็นรถครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็ระยะทางที่วิ่งจากเชียงใหม่เนี่ยมาถึงปั๊มปตทก่อนจะไปถึงทางขึ้นอ่างขางนะครับ อยู่ที่ 120 กิโลเมตร ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 22.9 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ระยะทางบนหน้าจอเหลือจะวิ่งได้อีก 352 กิโลเมตร มาดูที่ระยะทางก่อนจะขับขึ้นนะครับ ตอนนี้แบตเหลือระยะทางที่จะวิ่งได้ 318 กิโลเมตร แล้วก็ผมเปลี่ยนโหมดการขับขี่เป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะครับ เวลาที่เราจะขับขึ้นเขา โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์1ตรงแยกนี้นะครับ ก่อนที่จะตรงไปขึ้นดอยอ่างขาง เราจะขับขึ้นไปเป็นระยะทาง 12 กิโลเมตรนะครับ ไปตรงจุดชมวิวม่อนสน ตรงนี้จะเป็นจุดที่ขึ้นเนินจุดแรกนะครับ เป็นเนินสูงขึ้นมาเลย ก่อนที่เราจะมาขึ้นเขานะครับรถก็ต้องพร้อมนะครับ อย่างเช่นเรื่องยางเหมือนกัน ถ้ายางเราใช้มานานแล้วเนี่ยตัวดอกยางมันน้อยลงก็จะทำให้อันตรายนะครับ เวลาขึ้นเขาแล้วมันทางชันมากๆถ้าถนนที่แห้งเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่หากมาแล้วเจอฝนตกด้วยเนี่ยเวลาถนนลื่นก็ทำให้การขึ้นเขามันก็มีอุปสรรคได้นะครับนี่เป็นครั้งแรกที่เอารถหนักขนาดนี้มาขึ้นเขานะครับเมื่อคืนเนี่ยที่ชั่งน้ำหนักรวมอยู่ที่ 2,920 กิโลกรัมนะครับเราบรรทุกปูนมาด้วย10 ถุง 200 กิโลเนื่องจากรถน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับถึงแม้จะอยู่ในโหมดสปอร์ตเนี่ยเวลาที่ผมเหยียบคันเร่งลงไปรู้สึกว่าต้องกดลงไปลึกเหมือนกันมันไม่ได้รู้สึกพุ่งเหมือนเวลาที่เอารถคันเล็กมานะครับแล้วก็รถคันนี้ค่อนข้างกว้างนะครับความกว้างเนี่ย2 เมตรเวลาเราขับถนนที่มันเลนแคบๆเนี่ยก็อาจจะค่อมเลนไปนิดนึงนะครับเพราะว่าไหลทางมันก็บางทีก็มีกิ่งไม้หรืออะไรที่เราไม่แน่ใจนะขับไปชิดเดี๋ยวไปเหยียบแล้วก็ยางรั่วยางแตกนะครับตอนนี้ผมดูข้อมูลในแอป Car Scanner นะครับอุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่89ถึง90องศาช่วงที่ขับมาเมื่อกี้นะครับช่วงทางโค้งก่อนจะมาถึงทางขึ้นเนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์จะอยู่ประมาณ65ถึง70องศาคือรู้สึกได้เลยนะครับว่าเวลาที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ยรถมันหนักนะตอนนี้เริ่มขึ้นโค้งแรกนะครับแล้วรถใหญ่นะ
ตอนนี้อุณหภูมิเพิ่มไป106องศานะครับอุณหภูมิมอเตอร์ที่โชว์อยู่ในแอปตอนนี้แล้วก็คันนี้ขับเคลื่อนล้อหน้าส่วนของที่บรรทุกเนี่ยมันจะลงไปอยู่ที่ด้านท้ายหมดเลยถ้ายางมันจับถนนไม่ดีก็อาจจะมีอาการล้อฟรีในบางจังหวะนะครับเพราะว่าเราบรรทุกผงปูน200กิโลไว้ที่เก็บของท้ายรถด้วยครับถุงปูนนี้อยู่ด้านท้ายหมดเลยแต่ว่าเวลาเรานั่งรถมาเต็มคันนะน้ำหนักมันก็อยู่ด้านหลังเป็นหลักเลยนะครับเบาะหลังสุดนั่งได้3คนก็อยู่ท้ายสุดแล้วก็ผู้โดยสารแถวกลางเนี่ย2คนก็กึ่งไปทางด้านหลังตอนนี้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นมาเป็น123องศานะครับตัวอุณหภูมิมอเตอร์โอ้โหตรงนี้ก็ชันรู้สึกว่าเมื่อกี้ล้อมีอาการฟรีนิดนึงนะครับได้ยินเสียงล้อได้ยินเสียงยางมาเลยนะอุณหภูมิมอเตอร์ขึ้นไป140นะครับเมื่อกี้มันค่อนข้างชันมากข้างหน้านี้จะเป็นเนิน 8% นะครับเสียงแตรคันนี้ก็ดังดีนะครับเมื่อกี้เราส่งบีบแต่ให้สัญญาณเผื่อมีรถกำลังลงมาตอนนี้รถค่อนข้างช้าลงเลยนะครับแล้วก็ความเร็วมันไม่ขึ้นเลยนะครับเมื่อเหยียบคันเร่งเท่าเดิมใช่ไหมใช่เหยียบลงไปจะสุดอยู่แล้วความเร็วมันอยู่ประมาณ40นะครับจากเดิมอยู่ที่ประมาณ48ถึง50รูปเต่าขึ้นนะครับตอนนี้ความเร็วอยู่ประมาณ25-26จะมีรูปเต่าสีส้มๆขึ้นที่มุมจอนะครับอุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่148องศานะครับตอนนี้ค่อยๆกลับมาทำความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่ที่40แล้วเพราะว่าเมื่อกี้มันชันมากซ้ายมือเป็นที่จอดรถที่จอดพักนะจอดพักจริงๆก็น่าพักเหมือนกันนะครับคือตอนนี้รูปเต่าขึ้นมันค่อยๆไปนะอุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่147องศาความเร็วอยู่ที่30นะครับเหยียบคันเร่งลงไปสุดแล้วเนี่ยรถค่อยๆไปที่ความเร็ว29กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ด้านหน้ากับด้านหลังเราไม่มีรถสวนแล้วก็ไม่มีรถวิ่งตามนะคะตอนนี้รูปเต่าขึ้นโชว์นะครับสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยถ้ารูปขึ้นเต่าขึ้นโชว์ก็อาจจะมีทั้งเรื่องอุณหภูมิแบตเตอรี่ที่ร้อนเกินหรืออุณหภูมิมอเตอร์นะครับตอนนี้อุณหภูมิแบตเตอรี่ที่สูงสุดอยู่36องศาแต่อุณหภูมิที่ร้อนเนี่ยคือมอเตอร์นะครับ145องศานั้นอันนี้ตอนนี้เรายังเหยียบคันเร่งสุดอยู่หรือเปล่าใช่ตอนนี้เหยียบคันเร่งสุดเลยนะครับความเร็วอยู่43-40โอ้ยตอนนี้มันก็ใกล้ถึงแล้วนะแต่ว่าทางมันชันมากเลยนะครับโอ้ความเร็วแทบจะหยุดเลยนะครับตอนนี้ความเร็วลดลงต่อเนื่องนะคะโอ้ยจากตอนนี้เหลือ10 9 8 7โอ้ยไปไม่ไหวจอดก่อนตอนนี้เท้าเหยียบเบรกอยู่ใช่ไหมตอนนี้เท้าเหยียบเบรกอยู่นะครับ
เดี๋ยวลองจอดให้อุณหภูมิมอเตอร์ลงดูนะครับปกติถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยถ้ามันขึ้นรูปเต่าเตือนโอเคตอนนี้อุณหภูมิแบตมันลดลงมาเหลือประมาณ134 130ค่อยๆลดลงเรื่อยๆแล้วก็รูปเต่าหายไปตั้งแต่ช่วงมันลดลงมาเหลือ130ปลายๆนะครับเดี๋ยวผมจอดดูสักแป๊บหนึ่งให้อุณหภูมิมันลงไปต่ำๆเลยคือมันรถคันนี้มันหนักมากนะครับบรรทุกน้ำหนักมานี่เกือบ3 ตันแล้วก็มีมอเตอร์เพียงแค่ตัวเดียวด้วยนะครับมันก็รับภาระน้ำหนักโหลดค่อนข้างเยอะตอนนี้จอดมาประมาณเท่าไหร่1 นาทีได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอุณหภูมิลงมาที่109 องศาแล้วอุณหภูมิแบตเตอรี่อยู่ที่35นะครับอุณหภูมิมอเตอร์นี่ก็ถือว่าลดลงมาเร็วอยู่นะถือว่าคูลิ่งลงมาได้ค่อนข้างเร็วตอนนี้ต่ำกว่า100 องศาแล้วครับนี่เราไปคือขึ้นโค้งข้างหน้าที่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็ชันเหมือนกันให้อุณหภูมิมันเหลือสัก80แล้วกันนะครับแล้วค่อยขึ้นการขึ้นลูกเต่านี่ถือว่าอยู่ไม่นานนะเพราะว่าพอเราจอดรถนิ่งสนิทเนี่ยก็แป๊บเดียวไอคอนเต่าก็หายไปถือว่าอุณหภูมิเนี่ยคูลิ่งลงมาได้เร็วอยู่นะครับตอนนี้80 องศาแล้วโอเคเดี๋ยวลองตอนนี้ออโต้โฮทำงานนะครับคือผมยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถก็หยุดอยู่กับที่เดี๋ยวลองเหยียบคันเร่งออกไปดูนะมันไม่ไปฮะรถมีอาการถอยลงนิดนึงนะโอเคเมื่อกี้มันถอยลงแต่ว่าเหยียบแล้วไม่ไปฮะตอนนี้เท้าเหยียบเบรกแล้วก็ย้ายมาเหยียบคันเร่งแล้วรถไม่เคลื่อนที่ใช่พอปล่อยเท้าออกจากเบรกเนี่ยรถจะถอยลงไปนิดนึงนะคะแปลกโอ้แต่สังเกตได้เลยนะครับพอเราไปเหยียบคันเร่งเนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์มันเพิ่มเลยนะครับตอนนี้เกียร์ดีใช่ไหมใช่เราใส่เกียร์ P สักพักนะครับตอนนี้อยู่ที่เกียร์ P เปลี่ยนมาเป็นเกียร์ดีแล้วโอเคเราเมื่อกี้ใส่เกียร์ P กันเพราะว่าตอนที่ผมจอดมันออโต้โฮแล้วก็รถมันยังอยู่ในเกียร์ดีนะจริงๆเราต้องเข้าเกียร์ P ไว้โอเคออกตัวได้แล้วไม่แน่ใจว่าเพราะมันค้างอยู่ที่เกียร์ดีหรือเปล่านะโอเครู้สึกว่ากำลังมอเตอร์เนี่ยกลับมาแล้วคือมาขึ้นเขาแต่ละทีก็เจออาการไม่เหมือนกันนะครับยังดีว่าเมื่อกี้มันไปหมดกำลังอยู่ช่วงที่เป็นทางตรงๆนะทางตรงที่มีความลาดชันเล็กน้อยใช่แล้วก็การโหมดออโต้โฮของเขาเนี่ยก็ทำให้รถจอดสนิทอยู่บนทางลาดได้เลยนี่เราขึ้นมาอีกนิดนึงคือมันค่อนข้างชันนะครับมอเตอร์ขึ้นมา130 กว่าองศาแล้วเนี่ยยางคันนี้ก็ลื่นอยู่นะครับนี่ขนาดฝนไม่ตกนะโอเคครับใกล้ถึงแล้วอันนี้ก็บนเงื่อนไขที่ว่ามอเตอร์เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้านะคะแล้วก็น้ำหนัก200 กิโลเนี่ยไปอยู่ที่ท้ายรถปลายสุดของตัวรถเลยใช่มันก็จะรับโหลดค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เราก็เอามาลองขึ้นให้ดูนะครับว่ามันจะขึ้นได้อย่างราบรื่นหรือว่าเจอปัญหาจะได้แก้ไขกันถูกนะครับ
ถ้าไม่ได้บรรทุกน้ำหนักมานั่งมาผู้โดยสารข้างหลังแค่2คนอาจจะไม่เจอปัญหาอย่างนี้ก็ได้แต่นี้คือเราใส่น้ำหนักมาด้วยนะครับก็มาถึงแล้วนะครับจุดชมวิวม่อนสนลานกลางเต็นท์ที่ดอยอ่างขางนะคะม่อนสนพอขึ้นมาถึงนะครับระยะทางเหลือ232กิโลก่อนขึ้นเรามี318นะครับแล้วก็รู้สึกว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยขึ้นมาสุดเลยนะครับเพราะว่าขึ้นเขามาตลอดทางก็เราวิ่งขึ้นมา12กิโลเนี่ยแต่ว่าระยะทางที่หายไปจากตอนแรกนะครับหายไปตั้ง86กิโลเลยแล้วก็มาดูที่อุณหภูมิมอเตอร์นะครับตอนนี้พอเราขึ้นมาถึงข้างบนแป๊บเดียวตัวอุณหภูมิมอเตอร์ลดลงมาเหลือแค่50กว่าองศานะครับเมื่อกี้ช่วงที่มันขึ้นเต่าแล้วก็อุณหภูมิสูงประมาณเกือบ150จนเราต้องจอดรอสักพักแล้วอุณหภูมิก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับถือว่าคูลิ่งอุณหภูมิมอเตอร์ลงได้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวเรารอให้อุณหภูมิมันลดลงต่ำกว่า80องศาเนี่ยแล้วเราค่อยขับต่อนะครับแล้วก็ตอนที่มันขึ้นรูปเต่าให้เราหาที่จอดพักเลยนะครับถ้ามันมีที่จอดได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ใส่เกียร์ P นะครับเมื่อกี้ผมก็ลืมใส่เกียร์ P นะครับเราเหยียบเบรกค้างไว้อย่างเดียวแล้วมันขึ้นออโต้โฮด้วยจะเห็นว่าตอนที่ผมกลับมาเหยียบคันเร่งต่อเนี่ยรถมันแทบจะออกตัวไม่ได้เลยแต่หลังจากกลับไปใส่เกียร์ P ไว้สักแป๊บเดียวเนี่ยแล้วลองเหยียบคันเร่งออกใหม่ก็รถมีกำลังกลับมาตามปกติเลยนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะวันนี้12พฤษภาคมแต่ข้างบนเนี้ยก็คือแบบสดชื่นแล้วก็อากาศแบบเย็นสบายมากช่วงที่ขับมาก็มีฝนตกด้วยนะครับอาจจะได้ฝนมาช่วยด้วยใช่คืออากาศที่ดอยอ่างขางตรงที่เราอยู่ตรงเนี้ยแตกต่างจากที่ในเมืองเชียงใหม่แล้วก็ที่กรุงเทพมากๆเลยนะคืออากาศดีแบบรู้สึกว่าทุกอย่างแบบสดชื่นมีลมพัดเย็นสบายเลยนะคะแล้วก็มีแดดอ่อนๆช่วงเย็นนี่ก็5 โมงพอดีนะครับเดี๋ยวพาเดินมาดูวิวตรงนี้เนี่ยสวยแล้วก็เงียบสงบมากแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะมีรถเราคันเดียวเลยนะครับตอนนี้ตรงเคาน์เตอร์ของอุทยานก็ปิดอยู่นะคะบรรยากาศนี่เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยวิวต้นสนนะครับนี่แล้วก็ Maxus 9มาจอดอยู่คันเดียวเลยนะครับตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยทีนี้เดี๋ยวเราขับลงเขานะครับตอนนี้ระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยเหลืออยู่229กิโลเมตรแล้วก็ผมจะลงในโหมดการขับขี่แบบ normal นะครับแล้วก็ตั้ง Regen เป็นระดับ3นะครับตั้งไว้ที่ Regen High มาดูที่อุณหภูมิมอเตอร์ตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่41องศานะครับเมื่อกี้จอดรถไว้แล้วก็ไปเดินดูวิวมานะครับสำหรับ Maxus 9 นี่ไม่มี One Pedal นะครับมีแต่ Regen Level 1 2 3 ก็คือ Low Standard แล้วก็ High แล้วก็ไม่สามารถปิดตัว Regen ได้นะครับต่ำสุดก็คือเป็น Regen Level Low นะครับบนหน้าจอก็จะขึ้นเป็นเลข1 2 3ทีนี้ผมจะลองดูว่าที่ความเร็วต่ำๆนะครับRegen มันก็จะทำงานปกติหรือเปล่านะในคันนี้ข้างหลังก็ไม่มีรถตามมานะครับสมมุติขับความเร็วไม่ถึง20แล้วแตะเบรกโอเคครับตรงเปอร์เซ็นต์ power เนี่ยก็ขึ้นติดลบอยู่ตลอดนะครับเดี๋ยวเราจะขับลงไปจนถึงบริเวณที่มันมีที่จอดข้างทางแล้วก็วัดอุณหภูมิจานเบรกดูนะครับ
บริเวณที่ชันๆตรงนี้นะครับแล้วผมยกเท้าออกจากเบรกเนี่ยรถก็จะค่อยๆไหลลงไปนะครับความเร็วประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตรงที่แสดงค่ารีเจนเนี่ยขึ้น-17%ก็ถ้าเราปล่อยให้ไหลลงไปเรื่อยๆก็ความเร็วค่อนข้างปลอดภัยอยู่นะครับอันนี้มันยังไม่ชันมากนะคันนี้ก็จะมีตัว Hill Descent Control ด้วยนะครับที่เอาไว้ช่วยเวลาที่เราลงทางลาดชันแต่ตัวพวกโหมดช่วยลงทางลาดชันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะใช้เบรกเข้ามาทำงานแทนนะครับก็คือทำงานในความเร็วสักอยู่ในช่วง 40-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ต้องดูของแต่ละรุ่นไปนะครับบางรุ่นเนี่ยถ้าเราเปิดใช้งานระบบช่วยลงทางชันเขาก็จะไม่รีเจนกลับเข้ามานะครับจะไปใช้เบรกแทนเดี๋ยวผมลองดูตรงนี้นะครับไม่มีรถมาข้างหลังตอนนี้ถ้าเหยียบเบรกเนี่ยรีเจนก็ขึ้นนะแล้วถ้าผมเปิดตัวช่วยลงทางลาดชันเป็นเสียงเบรกทำงานนะครับแล้วก็รีเจนจะไม่ขึ้นนะคือในคู่มือเขาก็จะบอกไว้นะครับมันจะทำงานที่ความเร็วต่ำอย่างทางชันๆอย่างนี้ความเร็วจะอยู่ประมาณ12กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งคิดว่าใช้รถก็จะไปสั่งให้เบรกทำงานนะครับซึ่งถ้ามันลงทางชันยาวๆเนี่ยผ้าเบรกจานเบรกก็จะร้อนได้ก็เป็นอันตรายนะครับเราเอาไว้ลงช่วงที่มันลงทางลาดชันไม่ค่อยไกลอันนั้นโอเคนะครับอันนี้ผมปิดตัว Hill Descent Control ไปละมาใช้ Regen ดูนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ค่ารีเจนมันไม่กลับขึ้นมานะครับนี่เราน่าจะใช้เบรกอยู่นะเดี๋ยวผมลองจอดแอบตรงนี้ก่อนนะใส่เกียร์ P ก่อนนะครับแล้วก็กลับไปใส่เกียร์ Dโอเคตอนนี้กลับมารีเจนทำงานแล้วนะครับเมื่อกี้พอผมไปใช้ตัว HDC นะไอตัวระบบช่วยลงทางลาดชันแล้วปิดตัว HDC ไปนะครับรีเจนมันไม่กลับมาทำงานผมเลยลองจอดแล้วเข้าเกียร์ P ก่อนนะครับนี่เราเพิ่งลงมาได้นิดเดียวเองแล้วถ้ามัวแต่ใช้เบรกนะจานเบรกน่าจะร้อนพอสมควรแล้วก็เราบรรทุกน้ำหนักมาเยอะนะครับมันก็ค่อนข้างอันตรายนะถ้าจะแตะเบรกลงไปเรื่อยๆเนี่ยปกติถ้ามันไม่มีรถอยู่ข้างหน้าเราก็ไม่ต้องเลียเบรกครับยกเว้นว่ามันรถเร็วเกินไปเนี่ยเราก็ค่อยแตะเบรกเพื่อลดความเร็วลงนะครับถ้าเราเลียเบรกแช่ลงไปเรื่อยๆมันก็ความร้อนสะสมที่จานเบรกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ถ้ายกเท้าออกจากเบรกเนี่ยก็จะขึ้นลบประมาณ 21% นะครับสำหรับค่ารีเจนอันนี้ก็เป็นที่จอดฉุกเฉินนะครับเมื่อกี้ที่ขึ้นมาถ้าผมแวะพักก่อนให้มอเตอร์มันเย็นก็ปลอดภัยขึ้นนะครับสำหรับ Maxus 9 เนี่ยถ้าได้ดูคลิปนี้นะไปขึ้นภูเขาแบบชันๆอย่างเช่นอ่างขางนี้นะครับถ้ากลางทางมีที่แวะพักก็แวะสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับถ้าเราบรรทุกน้ำหนักมาเยอะๆเนี่ยตัวมอเตอร์มันจะได้ลดอุณหภูมิลงนะครับตอนนี้ระหว่างที่เราขับลงเนี่ยมอเตอร์อยู่75องศานะครับอย่างตรงชันๆตรงเนี้ยผมยกเท้าออกจากเบรกรถก็จะไหลลงไปที่ความเร็วประมาณ38-39 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับเราก็แตะเบรกไปสักทีเท่าที่สังเกตตรงเปอร์เซ็นต์การรีเจนนะ
รู้สึกว่ามันจะไม่เยอะมันจะไม่ลงไปต่ำกว่า-21นะครับตอนนี้มันคาอยู่ที่-21%ถึงเราจะเหยียบเบรกเพิ่มมันก็จะไม่ลดต่ำกว่านี้แล้วนะครับก็ถือว่าตัวแรงหน่วงรีเจนที่รถทำเนี่ยสามารถรักษาความเร็วให้ค่อนข้างปลอดภัยอยู่นะครับความเร็วไม่เกิน40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ผมสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับถ้าค่ารีเจนมันสุดอยู่แค่-21%เวลาที่เราเหยียบเบรกลงไปเนี่ยมันน่าจะต้องใช้ตัวเบรกเข้ามาช่วยอยู่นะเดี๋ยวเรารอวัดอุณหภูมิจานเบรกดูนะครับรู้สึกว่าแต่ก่อนเราจะจอดตรงนี้แต่มันรู้สึกว่าแคบไปสำหรับคันนี้ ตรงนี้นะครับชันมากๆเนี่ยผมยกเท้าออกจากเบรกความเร็วอยู่30แต่ถ้า30แล้วเข้าโค้งนี้มันเร็วเกินไปนะครับสักประมาณ18แล้วก็ยกเท้าออกจากเบรกนะครับเนี่ยความเร็วค่อยๆไป19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันนี้ไม่ค่อยมีรถเลยนะครับผมก็เลยทดลองให้ดูได้นะอันนี้มันไม่ค่อยชันนะเดี๋ยวดูตรงโค้งนี้นะครับหลังจากโค้งนี้ลองปล่อยให้รถไหลดูวันนี้เราลงมาถึงจะหมดแล้วนี่นะลงมาเร็วจังตรงนี้นะครับเนี่ยเขาพยายามรักษาความเร็วให้อยู่ประมาณไม่เกิน40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าโอเคเลยนะนี่รีเจนก็-21%เหมือนเดิมนะครับอุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่88 องศานะครับตอนนี้
ข้างหน้านี่น่าจะมีที่จอดได้เดี๋ยวผมจอดแล้วก็ลงไปวัดอุณหภูมิจานเบรกนะครับหรือจำผิดน่าจะต้องลงไปอีกสักหน่อยนะเดี๋ยวพาไปดูอุณหภูมิจานเบรกครับมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกนะครับตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกที่สูงสุดอยู่ประมาณ112องศานะครับจุดขอบจานเบรกเนี่ยประมาณ100ส่วนบริเวณจานเบรกอยู่80กว่าองศานะครับก็เข้าใจว่ารีเจนเนี่ยช่วยชะลอความเร็วได้ในระดับหนึ่งนะครับมันจะหยุดอยู่ที่ประมาณ-21%แล้วก็ที่เหลือเวลาที่เราเหยียบเบรกเข้าไปเพิ่มเนี่ยจะเป็นการใช้ผ้าเบรกแล้วก็จานเบรกเพิ่มนะครับอุณหภูมิจานเบรกหลังอยู่ที่62องศาด้านหลังฝั่งซ้ายก็ประมาณ60นะครับ60กว่าแล้วก็จุดร้อนสุดประมาณ80องศาครับเดี๋ยวไปดูที่ล้อหน้าซ้ายล้อหน้าเนี่ยจะประมาณ100นะครับ100กว่า100มันจะร้อนสุดอยู่ตรงแถวขอบมันเนี่ยครับ100กว่าองศาเมื่อกี้ก็ได้ดูกันเรียบร้อยนะครับสำหรับอุณหภูมิจานเบรกรถแต่ละยี่ห้อนี้การทำงานก็แตกต่างกันไปนะครับบางยี่ห้อเขาก็ให้รีเจนได้หนักๆตัวผ้าเบรกจานเบรกเนี่ยก็แทบจะไม่ร้อนแต่อย่างเช่น MG คันนี้เนี่ยที่เมื่อกี้ถ่ายให้ดูก็จะเห็นว่าเขาน่าจะใช้ทั้ง2 อย่างร่วมกันนะครับรีเจนก็คือให้หน่วงความเร็วไว้ได้ในระดับหนึ่งแล้วก็เอาตัวเบรกนะครับมาช่วยลมหมดตรงจุดนี้ก็น่าจะหมดที่ชันมากๆนะครับเนี่ยเราใช้รีเจนเลเวล3เนี่ยรถก็ค่อยๆไหลไปอย่างปลอดภัยนะครับที่ความเร็วไม่เกิน40กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือถ้าไปขึ้นพวกดอยอินทนนท์พวกนั้นไม่มีปัญหานะครับคันนี้คือมาเจอที่อ่างขางเนี่ยมันถือว่าชันมากแล้วรถคันนี้ก็หนักมากนะครับกลับมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะครับเมื่อกี้ก่อนขึ้นเนี่ยเริ่มจากจุดนี้เดี๋ยวมาดูว่าระยะทางเหลือเท่าไหร่นะครับตอนนี้ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ259กิโลเมตรตอนที่เราเริ่มขับขึ้นน่ะระยะทางตรงนี้มันโชว์ว่า318นะครับเราขับขึ้นแล้วก็ขับลงเนี่ยระยะทางหายไปทั้งหมด59กิโลเมตรบนหน้าจอนี้นะครับแต่ที่เราวิ่งจริงๆเนี่ยขึ้นไป12ลง12ก็ประมาณ24-25กิโลนะครับประมาณนี้แล้วก็เมื่อกี้ก่อนที่จะขับลงมาเนี่ยระยะทางมีอยู่229กิโลเมตรขับลงมาถึงจุดตรงนี้นะครับขึ้นมาเป็น259เนี่ยก็เพิ่มมา30กิโลเมตรนะครับที่เราขับลงมาแล้วรีเจนได้ไฟกลับมาแล้วก็ระยะทางที่เหลือ259กิโลเมตร NEDC นี้นะครับเดี๋ยวลองขับกลับเชียงใหม่กันดูนะว่ามันจะเหลือสักเท่าไหร่และนี่คือวิวเมื่อใช้ฟังก์ชัน Seat Linkage นะคะก็คือเป็นปรับเบาะเอนนอนนะคะหลังคาพาโนรามิกนี่วิวดีเลยนะคะมองเห็นท้องฟ้าแล้วก็ยอดไม้เดี๋ยวเราให้เปิดกระจกตัว Glass Roof นี้นะคะเพื่อรับอากาศจากภายนอกกันสักหน่อยเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสั่งการด้วยเสียงนะคะพี่ก๊อฟคะเปิดกระจกเลยค่ะ
นี้ก็จะได้ยินเสียงลมตีเข้ามาด้วยนะคะโอ้บรรยากาศดีมากปิดกระจกเลยค่ะนี่นะคะก็จะเห็นว่าตัว Glass Roof เนี่ยพอติดฟิล์มแล้วเนี่ยก็ช่วยลดแสงจ้าที่จะเข้ามาในดวงตาเราเมื่อเทียบกับเมื่อกี้ที่เราเปิดกระจกนี่นะคะวิวในรถปลอดโปร่งมากนะเพราะว่ากระจกบานใหญ่ทั้งด้านซ้ายขวาด้านหน้าแล้วก็เปิดม่านตัว Glass Roof ข้างบนด้วยช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะก็เริ่มมองเห็นแสง Ambient Light แล้วนะคะจะเห็นเป็นแถบไฟนะคะสองข้างซ้ายขวาขนานกับตัว Panoramic Glass Roof แล้วก็นอกจากตรงจุดนี้เนี่ยก็จะมีที่ด้านข้างนะคะซ้ายขวาของตัวประตูบานสไลด์ตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้เยอะเลยนะคะเป็นแถบสเปกตรัมสีมาให้เราเลือกสีเลยรวมไปถึงเรื่องของระดับความสว่างด้วยอย่างตอนนี้เนี่ยเชงปรับความสว่างไว้ที่ 100% เพื่อให้เราเห็นสีได้ค่อนข้างชัดแล้วก็เดี๋ยวยังไงช่วงพบค่ำที่ข้างนอกไม่ค่อยมีแสงแล้วเนี่ยจะเปิดให้ดูบรรยากาศอีกทีนึงด้วยค่ะตัว Ambient Light เนี่ยสามารถเลือกจังหวะของแสงได้ด้วยนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นเปิดค้างตลอดสามารถเลือกแบบ breathing ก็คือจะค่อยๆคล้ายๆกับการหายใจนะคะก็คือค่อยๆไล่ความเข้มจากอ่อนไปเข้มแล้วก็เข้มลงมาอ่อนแล้วก็แบบ flash อันนั้นจะเป็นแบบการกระพริบแสงสวยเนาะข้างนอกเมฆเป็นสีส้มเลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้ชิลมากสำหรับผู้โดยสารที่นั่ง Captain Seat ส่วนพี่คนขับเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศดีครับอยากจะไปนั่งข้างหลังมากกว่าเนี่ย แต่คันนี้ก็ขับสนุกเหมือนกันใช่ไหมที่ขึ้นเขาลงเขามาเนี่ยใช่ขับทางโค้งเยอะๆก็โอเคเลยมันไม่ค่อยโครงนะใช่คือเกินที่คิดไว้เพราะปกติถ้ารถที่เป็นทรงแบบรถตู้นี่นะครับมาเจอโค้งเยอะๆก็อาจจะโค้งกว่านี้นะแต่คันนี้ถือว่าเซ็ตมากำลังโอเคนะครับใช่กระชับกำลังดีแล้วก็ไม่โครงนะคะอย่างเช็คนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยก็ไม่รู้สึกโครงเคลงเลยตอนนี้ก็6:30นะครับวันนี้แสงสวยเลยนะไม่แน่ใจว่าในกล้องนี้เห็นแสงสวยๆเหมือนกันหรือเปล่านะครับแล้วก็มีฝนตกลงมาก่อนหน้านี้ทำให้บรรยากาศค่อนข้างดีเลยใบไม้รอบๆถนนนี้ก็เขียวไปหมดเลยนะครับตอนนี้เราขับกลับเชียงใหม่เนี่ยก็จะเจอโค้งเต็มไปหมดเลยนะครับที่บอกไปก่อนหน้านี้เวลาเข้าโค้งที่มันเป็นโค้งกว้างๆนะคันนี้ทำได้ดีนะครับอาการโค้งถือว่าน้อยนะสำหรับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็สูงขนาดนี้นะครับแล้วก็สำหรับอุณหภูมิมอเตอร์นะครับช่วงนี้มันเป็นเวลาเย็นและอากาศไม่ค่อยร้อนอุณหภูมิมอเตอร์อยู่ประมาณ57องศานะครับช่วงที่ขับมาเนี่ยแดดหน่อยอุณหภูมิมอเตอร์จะอยู่ประมาณ60กว่าถึง70องศาก็คือถ้าเราไม่ได้ไปขึ้นภูเขาที่มันชันมากๆแบบอ่างขางเนี่ยมันจะไม่ขึ้นไปสูงขนาด130-140องศาที่เราไปเจอเต่าเมื่อกี้นะครับก็โดยรวมผมถือว่ายังดีนะครับตอนที่ขับไปเนี่ยตอนที่เต่ามันขึ้นมารถก็ยังมีกำลังอยู่นะคือเราต้องคอยสังเกตบนหน้าจอด้วยนะครับถ้าเวลาไปขึ้นเขาเนี่ยถ้าเห็นรูปเต่ามาเราก็อาจจะเริ่มหาที่จอดพักแล้วจะได้พักให้มอเตอร์มันเย็นลงก่อนนะครับ
ตอนนี้กลับเข้ามาถึงที่ตัวเมืองเชียงใหม่แล้วนะครับวันนี้เราวิ่งไประยะทางทั้งหมด309กิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ระยะทางที่เหลือที่จะวิ่งได้เนี่ยแบตเหลือ80กิโลเมตรนะครับซึ่งผมลองดูแล้วมันก็แปลกๆตรงที่ว่าตรงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเราปัดเป็น20กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรไปเลยก็ได้นะครับแล้วคันนี้แบตมันมีอยู่90กิโลวัตต์อเวอร์ซึ่งถ้ามันใช้ค่าเฉลี่ยตัวเนี้ยเราเพิ่งวิ่งไป300กิโลเมตรเองแปลว่ามันน่าจะใช้ไปแค่60กิโลวัตต์อเวอร์นะครับแต่ระยะทางที่วิ่งได้มันเหลือแค่80กิโลเมตรเลยคิดว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตรงเนี้ยมันไม่ได้เอาค่าเฉลี่ยทั้งหมดทริปนี้มาเป็นตัวข้อมูลที่ขึ้นมาโชว์นะครับไม่แน่ใจว่าใช้ระยะสัก100กิโลเมตรหรือเปล่าเดี๋ยวผมกดย้อนกลับมาดูไอตัวทริป after start เนี่ยตรงนี้ผมจับมาจากปั๊มปตท.ที่แวะเข้าห้องน้ำนะครับมันก็วิ่งมาประมาณ100กว่ากิโลซึ่งดูละค่าเฉลี่ยเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับ 19.6 กับ 19.9 มันอาจจะใช้ค่าเฉลี่ยของ100กิโลเมตรที่วิ่งมาก็ได้ตอนนี้ผมแวะมาปั๊ม PT นะครับเดี๋ยวมาชาร์จกับตู้ Elex by EGAT ผมวิ่งระยะทางเพิ่มเป็น321กิโลเมตรนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 19.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่56กิโลเมตรซึ่งเป็นค่าใกล้เคียงกับเมื่อวานที่วิ่งมาถึงเชียงใหม่นะครับเหลือ55กิโลเมตรทีนี้จะชาร์จกลับให้เต็ม 100% แล้วก็จะดูว่าปริมาณไฟที่ชาร์จกลับเข้ามารถเนี่ยมันได้เท่าไหร่แล้วก็จะมาหารกับระยะทางเพื่อเทียบค่าเฉลี่ยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าค่าเฉลี่ยตัวเนี้ยมันแปลกๆนะครับวันนี้มาลองชาร์จกับตู้ Elex by EGAT ตัว150กิโลวัตต์นะครับยังไม่เคยใช้งานตู้นี้เหมือนกันแล้วก็ทำไมที่นี่มันมีมดเต็มตู้ชาร์จเลยนะครับตอนนี้เราเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 11% เมื่อกี้ระยะทางบนหน้าจอเหลือ56กิโลเมตรนะครับผ่านมา1นาทีตั้งแต่เริ่มชาร์จนะครับกำลังไฟเนี่ยเพิ่มเป็น117กิโลวัตต์แล้วตอนนี้ก็ชาร์จแบตเรียบร้อยนะครับระยะทางมันขึ้นมาเป็น519กิโลเมตรเพราะว่าชาร์จได้97%เนี่ยตัวรถก็ตัดการชาร์จนะครับอันนี้ผมเจอมา2ครั้งแล้วก็เลยพอที่97%ในแอปก็บอกว่าไฟที่จ่ายมาให้รถเนี่ยทั้งหมด79กิโลวัตต์อาวร์นะครับผมปัดเป็นสัก80ก็ได้แล้วทีนี้เอามาหารกับระยะทางที่วิ่งมา321กิโลเมตรนะครับมันก็จะได้ประมาณ 24.9 กิโลวัตต์อาวร์นะครับดูจะใกล้เคียงความเป็นจริงมากกว่าตัวเลขนี้นะครับซึ่งคาดว่าตัวเลข 20.2 กิโลวัตต์อาวร์ต่อ100กิโลเมตรเนี่ยอาจจะใช้ค่าเฉลี่ยแค่ประมาณ100กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับไม่ได้เอาระยะทาง321กิโลเมตรเนี่ยมาคิดเป็นค่าเฉลี่ยที่ตรงนี้วันนี้เชงจะมาลองขับบ้างนะคะก็อันแรกเลยเนี่ยก็ปรับเรื่องของเบาะให้พอดีตอนนี้เนี่ยเบาะที่ปรับอยู่ก็คือเบาะตำแหน่งที่สูงที่สุดที่รถสามารถปรับได้แล้วนะคะแล้วก็เข้ามาใกล้กับพวงมาลัยที่สุดก็จะเห็นว่าระยะเนี่ยข้อศอกเนี่ยก็จะไม่ติดกับตัวเบาะนะคะส่วนในแง่ของทัศนวิสัยเนี่ยถ้าสามารถที่จะปรับเบาะขึ้นสูงกว่านี้ได้อีกนิดนึงเนี่ยก็จะดีแต่ตอนนี้เองเนี่ยทัศนวิสัยที่มองออกไปเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะคะเนี่ยมองเห็นตัวมุมของกระโปรงรถด้านหน้าคือเชงรู้สึกว่าเชงก็ยังจะพอสามารถกะระยะของหน้ารถเนี่ยได้ทีนี้พอยกมาสูงสุดเนี่ยตำแหน่งที่ขาจะต้องวางให้ตรงกับแป้นเบรกเนี่ยจะต้องมีการยกขาขึ้นนิดนึงนะคะก็คิดว่าทางไกลเนี่ยขับยาวๆเนี่ยอาจจะปวดเมื่อยได้เหมือนกันเพราะมันต้องยกขาให้ลอยนะสำหรับขาขวาส่วนขาซ้ายเนี่ยตำแหน่งที่เขาทำลาดเอียงให้วางฝ่าเท้าเนี่ยอันนี้ก็เนื่องจากขาสั้นแล้วนะคะที่ส้นเท้าก็ยังลอยๆอยู่นิดนึงแต่ว่าที่ตรงจมูกเท้าเนี่ยก็แตะถึงทีนี้คิดว่าถ้าขับทางไกลเชงอาจจะลดตำแหน่งเบาะลงไปอีกนิดนึงเพื่อให้ขาเนี่ยไม่ต้องยกขึ้นมากนะคะกระจกข้างซ้ายขวาเนี่ยเมื่อกี้ลองปรับแล้วสามารถที่จะปรับเข้ามาในองศาที่เหมาะสมได้ไม่มีปัญหาเลยแล้วก็ตัวกระจกมองหลังคันนี้เนี่ยเขาใช้เป็นกล้องแทนนะคะซึ่งก็จะพอเห็นว่ามันจะมีแสงสะท้อนบ้างนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นตอนกลางวันเลยนะคะบ่ายโมงครึ่งแล้วก็วันนี้แดดค่อนข้างแรงก็เวลามองเนี่ยมันเลยจะเป็น
ภาพจากกล้องแล้วก็มีภาพสะท้อนของแสงจากข้างนอกแต่ว่าถ้าณตอนนี้นะคะความสว่างของตัวภาพที่ฉายบนกล้องนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสว่างนะคะสามารถมองเห็นได้ชัดระดับหนึ่งและตอนนี้เราก็ชาร์จอยู่ที่ปั๊มปตท.นะคะที่เชียงใหม่แบต 98%เมื่อกี้แวะทานข้าวเที่ยงเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะหยุดชาร์จแล้วก็จะออกเดินทางกันนะคะขับจากเชียงใหม่ผ่านเส้นทางหลวงดอยขุนตาลแล้วก็ไปที่ลำปางตอนนี้เชงก็ขับอยู่บนถนนคอนกรีตนะคะเส้นนี้เนี่ยจะเป็นเส้นที่ขับตรงๆแล้วก็จะได้ยินเสียงจากทางใต้ห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างชัดนะคะเวลาที่เราขับอย่างคันนี้เนี่ย Maxxis 9เนี่ยเชงรู้สึกว่าเสียงที่ดังมาจากใต้ท้องรถเนี่ยค่อนข้างเบานะคะแต่เสียงที่ได้ยินในห้องโดยสารเป็นหลักตอนนี้เลยเนี่ยมันจะเป็นเสียงลมที่มาจากตรงบริเวณเสา A นะคะจะได้ยินเสียงลมเป็นระยะเหมือนแบบ ASMR นะคะตอนนี้ก็ขับที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเสียงลมก็จะประมาณนี้แล้วก็เชงเนี่ยได้นั่งทั้งที่นั่งคนขับแล้วก็ที่นั่งตรง Captain Seat แล้วนะคะก็รู้สึกว่าเสียงลมตอนนั่งอยู่ที่นั่ง Captain Seat เนี่ยจะเบากว่านี้ค่อนข้างเยอะนะคะตำแหน่งที่จะได้ยินเสียงลมชัดๆเนี่ยจะเป็นตำแหน่งคนขับตอนนี้เป็นมุมมองจากเบาะที่นั่งแถว2นะครับพอเรานั่งเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเบาะหน้านะเขาทำให้มันต่ำลงมาเล็กน้อยให้คนที่นั่งอยู่แถว2เนี่ยสามารถมองข้ามไปเห็นทัศนวิสัยด้านหน้าได้ดีขึ้นนะครับมองข้ามหัวเบาะแถวหน้าไปได้เลยถ้าเราดูจากความสูงของเบาะเนี่ยจะเห็นว่ามันถูกทำให้ยกสูงขึ้นมานะครับเทียบกับที่นั่งของคนขับในขณะว่าที่นั่งคนขับปรับให้ยกสูงสุดแล้วนะครับจะเห็นว่ามันเป็นคนละสเต็ปกันเลยทำให้เวลาเรานั่งอยู่เบาะหลังเนี่ยก็เห็นทัศนวิสัยด้านหน้าเพิ่มอีกนิดนึงนะครับนอกจากตรงกลางแล้วเนี่ยช่วงที่ขับอยู่ดอยขุนตาลนะคะเชงก็ใช้ความเร็วอยู่ที่70 กิโลเมตรถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ90นะคะก็รู้สึกว่าคันนี้เนี่ยเวลาเข้าโค้งก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วก็เวลาที่ขับลงเขาเนี่ยจะแนะนำว่าเปิด Regen Mode เนี่ยเป็นโหมด High นะคะเพื่อที่เวลาที่เราถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถก็จะช่วยหน่วงความเร็วให้ด้วยนะคะโดยที่ไม่ต้องพึ่งเบรกเกินความจำเป็นแล้วถ้าเราต้องการลดความเร็วกว่านั้นก็ค่อยเหยียบเบรกแล้วก็มีได้ลอง driving mode ของคันนี้นะคะซึ่งมีทั้งหมด3โหมดก็คือโหมด standard อันนี้จะเป็นค่า default นะคะแล้วก็โหมด eco โหมด sport โหมด eco เนี่ยเวลาที่เชงเหยียบคันเร่งเนี่ยจะรู้สึกว่ากำลังเนี่ยมันจะมาช้ากว่าโหมด standard นิดนึงนะคะส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยการขับขี่ทั่วไปความนุ่มเนี่ยรู้สึกว่าใกล้เคียงกันมากแล้วก็ส่วนโหมด sport เนี่ยเวลาเหยียบคันเร่งเนี่ยความเร็วก็จะมาเร็วกว่าแรงเนี่ยก็จะมาเร็วกว่าอีกนิดนึงนะคะโดยรวมแล้วเนี่ยทั้ง3โหมดเนี่ยสัมผัสความแตกต่างได้แต่ว่าก็จะไม่ได้แตกต่างกันเยอะมากนะคะแล้วก็ในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยการขับข้ามเมืองหรือขับไปทำงานทั่วไปฉันคิดว่าโหมด standard เนี่ยก็โอเคแล้วค่ะเพียงพอเวลาที่ขับทางไกลนะครับในคันนี้ถึงแม้ว่าจะกดให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถเขาก็ยังเอาอากาศภายนอกเข้ามาบ้างอยู่นะครับผมดูจากค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่ใช้เครื่องตัวนี้วัดนะครับมันจะอยู่ประมาณไม่เกิน 1,700 ถึง 1,800 นะครับถ้าเป็นรถคันที่ไม่รับอากาศภายนอกเข้ามาเลยเนี่ยตัวเลขนี้มันจะสูงขึ้นไปจนถึงประมาณ 3,000 นะครับหรือว่าเวลาที่เราขับในเมืองตัวเลขนี้ก็จะเพิ่มขึ้นคือเขาน่าจะดูจากความเร็วที่เรากำลังใช้งานอยู่ถ้าขับในเมืองช้าๆเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมในรถจะค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะว่าถ้าเขารับอากาศภายนอกรถเข้ามาเนี่ยเราขับในเมืองเนี่ยมลพิษมันค่อนข้างเยอะเขาก็เลยให้แต่อากาศมันหมุนเวียนภายในรถนะครับแล้วก็ดูที่เรื่องการกรองอากาศนะในคันนี้มันจะมีฟิลเตอร์กรองอากาศมาด้วยเราเข้าไปที่โหมด Air Purifier นะครับก็จะมีค่าของอากาศเนี่ยที่วัดบอกเราด้วยนะที่ซ้ายสุดนะครับเป็น AQI ก็เป็น0เลย
แล้วก็บอกความชื้นด้วยด้านขวาสุดเนี่ยจะเป็นอายุของฟิลเตอร์นะครับว่าจะต้องเปลี่ยนหรือยังตอนนี้อยู่ในรถค่า PM 2.5 อยู่ที่ 2 นะครับก็ถือว่ากรองฝุ่นได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็ผมจะลองกดให้มันรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับตอนนี้เลือกเป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าพอเรากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเต็มๆเนี่ยไอตัวค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะลดลงนะครับเพราะว่าอย่างเช่นในรถตู้เนี่ยถ้าเรานั่งกันมาหลายๆคนนะหายใจออกเยอะๆนะครับค่าตัวนี้มันจะสูงทำให้เราขับทางไกลนานๆมันก็จะรู้สึกอ่อนเพลียแต่เมื่อกี้ที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะตั้งให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถสำหรับคันนี้เขาก็รับลมจากข้างนอกเข้ามาเหมือนกันนะครับจะเห็นว่าตอนเนี้ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์เริ่มลดลงแล้วนะครับเพราะว่าผมกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเดี๋ยวกลับมาดูที่ค่า PM 2.5 อีกทีนะครับถึงแม้เราจะรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยค่า PM 2.5 ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับแต่เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับกลิ่นจากภายนอกห้องโดยสารเนี่ยมันจะเข้ามาค่อนข้างชัดเลยนะครับเราจะได้กลิ่นที่มันเป็นกลิ่นของอากาศด้านนอกคือเขากรองฝุ่นได้ดีนะครับแต่ว่าตัวกลิ่นเนี่ยถ้าเรารับอากาศข้างนอกเข้ามาตรงๆตัวฟิลเตอร์อาจจะไม่ได้เน้นไปที่เรื่องกรองกลิ่นนะครับหลังจากเปิดรับอากาศภายนอกเข้ามาได้ประมาณ5นาทีนะครับมาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยตอนนี้ลดลงเหลือ791แล้วถ้าเราวัดค่านี้จากภายนอกรถนะครับมันจะอยู่ประมาณ 4-500 ที่เป็นค่ามาตรฐานของภายนอกรถนะครับในส่วนของแอร์นะครับตอนนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่40องศาแล้วก็ในรถเราตั้งไว้ที่20นะครับแอร์ค่อนข้างเย็นฉ่ำดีเลยนี่คันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มด้านหน้าด้วยนะครับใสๆเลยแล้วก็แดดร้อนๆเนี่ยแอร์ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับนั่งแล้วก็รู้สึกเย็นสบายดีแอร์นี่เขาจะแยกเป็น3โซนนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็คนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังสามารถปรับอุณหภูมิแยกกันได้ลองดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกเนี่ยประมาณ 37-38 องศานะครับอันนี้ที่บริเวณเบาะด้านหลังจะอยู่ประมาณ20กว่านะครับ27-28คือแล้วแต่ส่วนนะครับส่วนที่มันอยู่ใกล้ๆกระจกเนี่ยตัวเบาะก็จะอุณหภูมิสูงหน่อยแต่แอร์ที่ออกมาจากห้องโดยสารด้านหลังตอนนี้ถือว่าค่อนข้างเย็นนะครับจะมีแอร์อยู่ที่ด้านบนทั้งด้านตรงกลางแล้วก็ด้านท้ายถ้าเป็นช่วงกลางคืนนี้ก็หนาวอยู่เหมือนกันนะครับการใช้ Adaptive Cruise Control นะครับเรากดที่ก้านเกียร์ลงไป1ครั้งจะเป็นการเปิดใช้งาน Adaptive Cruise Control แล้วก็เราสามารถเพิ่มลดความเร็วได้จากปุ่มตรงนี้นะครับจะมีปุ่มลบแล้วก็บวกเป็นทั้งปุ่มเซตแล้วก็ปุ่มรีซูมแล้วก็เราปรับระยะห่างจากคันหน้าได้3ระดับนะครับตอนนี้รถเข้ามาใกล้ๆคันหน้านะอยู่ที่ระดับ1นะครับถ้าเราเลือกเป็นระดับ3รถก็จะชะลอความเร็วลงแล้วก็ทิ้งระยะห่างจากรถด้านหน้านะครับทีนี้มันจะมีระบบที่ช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลนนะครับก็คือตัวเลนเซนเทอริงถ้าเราต้องการใช้งานเนี่ยให้กดก้านเกียร์ลงไป2ครั้งมันจะมีรูปสัญลักษณ์เป็นพวงมาลัยนะครับขึ้นเป็นสีฟ้าแปลว่าตอนนี้ฟังก์ชันถูกเปิดใช้งานเนี่ยอันนี้รถช่วยเราเข้าโค้งนะครับผมลองเพิ่มความเร็วเป็นสัก120ให้ลองเข้าโค้งดูนะครับโค้งเมื่อกี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับพอใช้ได้เท่าที่ผมใช้งานมามันจะมีบางทีนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยรถเราอ่ะคันค่อนข้างกว้างแล้วมันจะมีรถที่เขาวิ่งใกล้ๆเส้นเลนกลางคือรถมันจะชอบเข้าไปกับใกล้ๆเส้นกลางนะครับแล้วเราค่อนข้างจะเสียวเหมือนกันนะเสียวมันจะไปโดนกับคันที่เขาขับมาเลนตรงข้ามเหมือนกันเพราะบางคันอ่ะอาจจะขับเกือบจะเหยียบเส้นเลนกลางนะครับเท่าที่ลองใช้งานมาหลายทีเวลาที่วิ่งผ่านรถบรรทุกเนี่ยก็ต้องระวังพอสมควร
แล้วก็เวลาที่เส้นเลนเนี่ยไม่ชัดนะครับตัวรูปพวงมาลัยเนี่ยมันจะกลายเป็นสีส้มบอกให้เรารู้ว่าตอนเนี้ยมันไม่สามารถควบคุมพวงมาลัยให้เราได้นะครับเดี๋ยวลองดูโค้งข้างหน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันจะเข้าโค้งได้สมูทหรือเปล่าก็ไม่ค่อยสมูทสักเท่าไหร่นะครับมันอาจจะมีการหักไปมาอยู่นิดนึงตอนนี้กลับมาทางตรงนะครับคือบางทีมันก็จะเอารถมาชิดเส้นเลนทางด้านขวาบางทีก็จะไปชิดเลนทางด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวดูช่วงที่ผ่านรถบรรทุกข้างหน้าเนี่ยหลายครั้งเหมือนกันมันจะเข้าไปใกล้ๆเส้นกลางเนี่ยแล้วมันใกล้รถบรรทุกมากนะครับด้านหน้านี้เป็นเข้าโค้งนะครับแล้วก็มีรถบรรทุกด้วยเดี๋ยวเราลองดูโอเคเซ็นเซอร์เขาจับเห็นรถบรรทุกเนี่ยอยู่ช่วงโค้งพอดีมันก็ลดความเร็วลงนะครับแต่สังเกตว่าเนี่ยบางทีรถมัน ไม่ได้ให้รถอยู่กลางเลนจริงๆนะครับมันอาจจะไปชิดซ้ายบ้างขวาบ้างแล้วเมื่อกี้ช่วงออกโค้งพอดีรถบรรทุกก็อยู่ใกล้ๆเรานะคันนี้ดันไปชิดตรงเส้นกลางมันก็ทำให้เราเสียวเหมือนกันดูสัญลักษณ์ที่มุมขวาบนนะครับสำหรับการใช้ Adaptive Cruise Control ที่ผมบอกเมื่อกี้ตอนนี้ถ้าเราไม่ได้เปิดใช้งานมันจะเป็นสีเทาแล้วก็จะมีรูปพวงมาลัยเป็นสีเทาขึ้นมาเพื่อที่บอกเราว่าถ้าเราต้องการจะใช้ตัว Lane Centering เนี่ยก็สามารถเปิดใช้งานได้นะถ้ามันขึ้นเป็นรูปพวงมาลัยรอไว้อยู่อย่างนี้เดี๋ยวผมเปิดตัว Adaptive Cruise Control ให้ดูนะครับก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็บอกระยะที่เราตั้งไว้นะเป็น3ขีดก็คือระยะห่างจากรถคันหน้านะครับวันนี้1ขีด2ขีด3ขีดแล้วก็เวลาที่เราจะเปิดใช้งานตัว Lane Centering กด2ทีที่ก้านเกียร์มันก็จะเป็นสีฟ้าขึ้นมาแล้วก็เป็นรูปเลนขึ้นมาให้เราดูนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะกดตัวหน้าจอนี้ให้ดูนะว่าเราสามารถดูค่าอะไรบนหน้าจอนี้ได้บ้างกดที่ปุ่มตรงนี้ได้นะครับเลื่อนซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นลงเดี๋ยวผมกดปุ่มเลื่อนไปทางซ้ายก่อนนะครับพอเราเลื่อนมาทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นกราฟิกให้ดูนะว่าตอนนี้รถก็ล็อกความเร็วตามคันหน้านะครับเป็นสีฟ้าไว้แล้วก็ขึ้นเลนเป็นสีฟ้าด้วยเพราะว่าตอนนี้เราใช้ตัวโหมดที่ควบคุมให้รถอยู่กลางเลนนะครับช่วยควบคุมพวงมาลัยให้เราเวลาเข้าโค้งก็เข้าโค้งให้ได้เดี๋ยวกดไปดูหน้าถัดไปนะครับอันนี้เลือกให้โชว์แค่ความเร็วบนหน้าจอนะเป็นกราฟิกใหญ่ๆของความเร็วที่หน้านี้น่าจะเป็นเอาไว้โชว์พวกข้อความที่เตือนขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้ตัวรถไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เลยไม่มีเตือนขึ้นมานะครับแล้วก็กลับมาที่หน้านี้เราสามารถดูข้อมูลต่างๆนะครับอันนี้เป็นข้อมูลทริปการเดินทางตั้งแต่ start รถหรือว่า after reset อันนี้เราสามารถกดปุ่มโอเคเพื่อ reset ค่าได้ตัวนี้ก็จะบอกค่าการใช้พลังงานณตอนนี้เลยนะครับถ้าเราเหยียบคันเร่งเข้าไปเนี่ยมันก็จะใช้ไฟเพิ่มขึ้นพอดีว่าใช้ฟังก์ชันตัว Lane Centering อยู่นะครับเมื่อกี้พอเหยียบคันเร่งลงไปมันก็เลยเอาเมนูนั้นขึ้นมาโชว์ถัดไปก็จะบอกแรงดันลมยางสำหรับข้อมูลที่เราดูเป็นหลักตอนนี้ก็จะบอกทั้งเรื่องความเร็วรถด้านล่างซ้ายก็เป็นแบตเตอรี่ที่เหลือว่าจะวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ตรงกลางเนี่ยก็บอกเกียร์นะครับและถัดไปตรงที่เป็นเลข1ก็บอกค่ารีเจนนะครับที่เราเลือกว่าเป็นระดับ1ระดับ2หรือระดับ3ใน MG นี่ก็จะเรียกว่า Curve นะครับส่วนด้านบนที่ขึ้นว่า Normal เนี่ยอันนี้เป็นโหมดที่เราใช้ขับอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมี Eco Normal แล้วก็ Sport ด้านขวาตรงนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์การใช้พลังงานนะครับเหยียบคันเร่งลงไปมันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเวลาที่รีเจนก็จะเป็นค่าติดลบแล้วก็ที่หน้าจอกลางเวลาที่เรากดเลือกมาที่ตรงนี้นะครับเพื่อเลือกพวกเกี่ยวกับค่ารีเจนมันจะมีกราฟิกโชว์ตรงนี้นะเวลาที่เราเหยียบคันเร่งก็จะเป็นกราฟิกโชว์ว่าเราดึงไฟออกมาใช้ถ้ายกเท้าออกจากคันเร่งก็จะเป็นรีเจนกลับเข้าแบตนะครับสำหรับคันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหน้า
แต่ว่าในกราฟิกเขานี่โชว์เป็นล้อทั้ง4ล้อหมุนๆให้เห็นนะครับลองฟังเสียงลมที่เข้ามาบริเวณเสา A นะครับตอนนี้ขับอยู่ที่ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเสียงลมก็ค่อนข้างจะชัดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลดความเร็วลงมาตอนนี้ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเสียงลมก็จะเบาลงนะครับก็คือเสียงจะเริ่มได้ยินชัดเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ความเร็ว90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับยิ่งถ้าขับผ่านช่วงที่มีลมแรงๆปะทะมาด้านข้างเนี่ยจะได้ยินเสียงลมเข้ามาค่อนข้างดังเลยระหว่างที่เราชาร์จรถอยู่นะครับคันนี้เป็นรถที่มีที่นั่งรอชาร์จที่สบายที่สุดแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับนั่งรอชาร์จเพลินๆเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวมารีวิวช่วงกลางของห้องโดยสารนะคะก็คือที่นั่ง Captain Seat นะคะซึ่งคันนี้ก็คือมี2ที่นั่งนะคะที่เป็น Captain Seat เริ่มจากพวกปุ่มแล้วก็การเข้าออกกันเลยนะคะตำแหน่งของปุ่มในการเปิดประตูวันนี้ก็อยู่ในตำแหน่งที่มองหาง่ายแล้วก็กดได้ง่ายนะคะสัญลักษณ์ลูกศรก็มีบอกไว้แล้วว่าชี้ออกก็คือเปิดแล้วก็ชี้เข้าก็คือปิดนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการแรกในการเปิดวิธีการที่2เนี่ยก็คือใช้เป็นประตูนะคะก็คือโยกแบบนี้ซึ่งตอนนี้ที่เชงโยกแล้วมันไม่เปิดนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เชงล็อกเข้าไปนะคะถ้าจะปลดล็อกเนี่ยก็คือแค่ดันออกมานะคะพอขึ้นสีแดงเนี้ยเวลาเปิดก็จะเปิดออกมาเลยชาร์จอยู่แต่กรณีนี้นี่เราชาร์จอยู่นะคะเพราะฉะนั้นรถเขาก็จะมีเซฟตี้นะคะก็คือเขาจะเปิดให้ได้แค่นี้หรือถ้ากดเอาก็ค่อนข้างสะดวกเลยนะคะแล้วก็ตำแหน่งพวกแฮนเดิลต่างๆเนี่ยเชงก็ได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าเป็นตำแหน่งที่เหมาะมากนะคะคือเวลาจะลงรถอย่างเงี้ยเราก็แค่เกี่ยวแล้วก็ลงหรือว่าจะจับตรงนี้ก็ได้นะคะที่วางเท้านะคะนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนทั่วไปเลยนะคะพอดีขาสั้นนะคะอาจจะต้องถ้าจะทดสอบการใช้จะต้องเลื่อนเบาะไปข้างหน้าหน่อยค่ะโอเคนี่นะคะแล้วก็ใต้ที่รองเท้าเนี่ยนะคะเป็นช่องนะคะเพราะฉะนั้นจริงก็สามารถที่จะวางรองเท้าได้นะคะในกรณีที่เราจะเอนนอนแล้วก็หรือว่าไม่อยากใส่รองเท้าต่อมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดกระจกนะคะซึ่งอันนี้ก็ถ้าต้องการเปิดทั้งบานหรือปิดทั้งบานเนี่ยจะต้องกดค้างนะคะระยะการเคลื่อนที่ของเจ้า Captain Seat ในคันนี้เนี่ยมีระยะที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะแถมการเคลื่อนที่เนี่ยไม่ได้มีแค่ทิศทางไปข้างหน้ากับถอยหลังแต่สามารถไปซ้ายกับขวาได้ด้วยนะคะเช่นเราต้องการให้ตรงกลางเนี่ยมีพื้นที่มากขึ้นก็สามารถที่จะ move Captain Seat เนี่ยทั้ง2ตัวเนี่ยออกไปทางที่ติดกับหน้าต่างมากยิ่งขึ้นก็ได้หรือจะหดกลับเข้ามาก็ได้เหมือนกันตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะคอนโทรลได้นะผ่านทางหน้าจอนะคะซึ่งหน้าจอนะคะก็จะอยู่ที่บริเวณแขนของเก้าอี้นะคะฝั่งที่ติดกับประตูก็เอานิ้วจิ้ม1ทีเพื่อ activate นะคะแล้วก็สวายเพื่อปลดล็อกโอเคตรงนี้นะคะก็เป็นการควบคุมทิศทางที่เมื่อกี้เชงบอกนะคะก็คือ front back left right นะคะอย่างถ้าต้องการให้เคลื่อนที่เจ้าเบาะของเราเนี่ยไปทางด้านหลังก็คือกด back นะคะเขาก็จะกดไปทีละสเต็ปหรือจะกดค้างก็ได้นะคะถ้าต้องการให้ move เก้าอี้มาทางขวานะคะนี่ move ไปทางซ้ายตัว touch screen นี่ถือว่ามีการตอบสนองแทบจะทันทีเลยนะคะก็ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนอกเหนือจากทิศทางตรงนี้นะคะตัวเบาะเนี่ยก็สามารถปรับเอนได้ถึง12ทิศทางนะคะเริ่มจากบริเวณ headrest ก่อนเลยนะคะอันนี้สามารถที่จะปรับขึ้นลงได้นะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะอันนี้ก็ปรับขึ้นสูงสุดเป็นแบบนี้นะคะถ้าปรับลงมาต่ำสุดประมาณนี้ส่วนตัวเนี่ยเชงใช้เป็นระดับต่ำสุดก็รู้สึกว่ารองรับศีรษะกำลังดีแล้วก็ไม่ได้ดันศีรษะไปข้างหน้าจนเกินไป
ต่อมานะคะก็คือการปรับเอนเบาะนะคะที่สามารถเอนขึ้นมาให้ตั้งฉากนะคะรวมไปถึงเอนนอนราบลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเชงปรับให้ดูนะคะนี่คือเมื่อเอนสุดนะคะก็ก่อนจะปรับเอนเนี่ยต้องเช็คนะคะว่าด้านหลังเราเนี่ยที่เบาะหลังไม่ได้มีการวางสิ่งของไว้ก็ปรับเอนได้ถึงแบบนี้เลยนะคะปรับนอนให้ดูทีนี้พอปรับเอนนอนแบบนี้เชงลองแล้วสำหรับสรีระแบบเชงเนี่ยจะรู้สึกว่าตรงบริเวณเบาะที่ด้านหลังช่วงล่างอ่ะมันนูนขึ้นมาทำให้มันแอนขึ้นมาแบบนี้ค่ะมันก็จะแบบนอนไม่ค่อยสบายนะคะถ้าเราอยากจะเอนนอนเนี่ยมีอีกโหมดหนึ่งที่ใช้งานง่ายกว่าเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูอันนี้การปรับเบาะเรามี4ทิศทางแล้วนะคะต่อมาอีก8ทิศทางเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของ waist raise and leg raise นะคะอยู่ตรงนี้นะคะก็จะสามารถปรับตรงนี้คือปรับที่ด้านหลังนะคะอันนี้ก็ปรับให้นูนขึ้นมาเพิ่มหรือว่านูนน้อยลงนะคะแล้วก็ปรับตำแหน่งว่าต้องการให้ด้านหลังช่วงล่างช่วงกลางช่วงไหนนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือปรับตัว leg raise นะคะที่วางขาก็สามารถที่จะปรับขึ้นลงแล้วก็สามารถที่จะเลื่อนออกไปได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่สูงนะคะก็สามารถที่จะปรับให้พอดีกับตัวเราได้เลยพอปรับได้หลายอย่างเนี่ยมันก็มีข้อดีนะคือมัน flexible ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาปรับเนี่ยกว่าจะจูนให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยอย่างจะเอนนอนนะมันก็ใช้เวลาเหมือนกันเขาก็เลยทำโหมดนี้มาด้วยนะคะเราก็จะเข้าไปที่เมนูนะคะที่มุมซ้ายบนแล้วก็เลือกเมนูอันที่2 Seat Linkage นี่ก็จะมีปุ่ม Sleep Comfort นะคะซึ่งพอกดแล้วเนี่ยเบาะก็จะมีการปรับตำแหน่งให้เป็นเบาะเอนนอนตรงนี้นะคะก็มีคำเตือนอีกนิดนึงนะคะว่ากำลังจะเปิดโหมดนี้แล้วนะซึ่งจะต้องมีการปรับตำแหน่งนะคะของเบาะดังนั้นเนี่ยต้องเช็คก่อนนะคะว่าด้านหลังเนี่ยแถวที่3เนี่ยไม่มีผู้โดยสารนั่งอยู่ก็กดโอเคค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเบาะก็จะทันการปรับนะคะซึ่งในการปรับเบาะเนี่ยจะปรับทั้งเบาะของเชงแล้วก็เบาะด้านหน้าเชงด้วยนะคะเบาะด้านหน้าเนี่ยจะถูกดันออกไปนะคะเพื่อเพิ่มพื้นที่สำหรับการปรับเอนนอนตัวเล็กเรสมีการขยายออกไปด้วยนะคะเพื่อให้รองรับพอดีกันกับขาของเราซึ่งตัว Seat Linkage นี้นะคะสำหรับเชงเนี่ยก็รู้สึกว่าปรับอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสบายนะคะผ่านการทดลองมาแล้วหลายชั่วโมงนะคะตั้งแต่การเดินทางวันแรกนะคะจากกรุงเทพเชียงใหม่ใช้ทุกวันเลยค่ะโหมดเนี้ย รวมไปถึงอย่างตอนขึ้นเขาลงเขาบางทีเริ่มมึนๆนะคะพอมาใช้โหมดนี้นะคะซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าตอนที่รถเคลื่อนที่เนี่ยเราคาดเข็มขัดด้วยนะคะแล้วก็เปิดเจ้าซันรูฟด้วยเนี่ยอันนี้ก็คือชิลมากเลยนะคะตอนกลางวันเองเนี่ยที่ขับขึ้นเขาลงเขาเนี่ยก็ชมวิวท้องฟ้ากับยอดไม้ไปด้วยหรือตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเปิดไว้เนี่ยเวลาไฟขับรถไปเนี่ยไฟทางหลวงก็จะปักปิ้งผ่านนะคะก็ดูเพลินๆนะคะใครไม่ชอบก็สามารถที่จะปิดม่านได้แล้วก็ระหว่างที่นอนอยู่ใช่ไหมคะบางทีก็อยากเล่นโทรศัพท์นะคะเขาก็มีช่องวางโทรศัพท์อยู่ตรงนี้นะคะเป็นตำแหน่งการวางที่เหมาะมากเลยนะคะไม่ว่าเราจะนั่งหรือว่าเราจะนอนอยู่ก็หยิบได้ค่อนข้างง่ายนะคะเล่นโทรศัพท์โชว์นอกจากนี้นะคะเล่นไปโทรศัพท์อาจจะแบตหมดใช่ไหมคะนี่เราก็สามารถเปิดตรงนี้นะคะออกมาแล้วก็ชาร์จนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่องทั้งแบบ USB-A แล้วก็ USB-C อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยเชงก็เสียบชาร์จอยู่นะคะถัดจากช่องชาร์จเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นช่องสำหรับเก็บของอีกเล็กๆน้อยๆนะคะอันนี้ก็จุกจิกใส่ของอะไรเงี้ยค่ะได้อันนี้เชงใส่ทิชชู่ไว้อยู่หลังจากนอนพักแล้วนะคะอยากจะลุกขึ้นมาทำงานอันนี้เราก็กดที่หน้าจอนะคะเมื่อกี้เรากดปุ่มบนก็คือ Sleep Comfort นะคะตอนนี้ต้องการให้ที่นั่งเนี่ยกลับมาอยู่ในตำแหน่งการนั่งนะคะก็จะกดปุ่มล่างก็คือ Seat Recovery นะคะ
ก็จะมีคำเตือนนะคะว่าที่นั่งในรถนะคะยกเว้นที่นั่งคนขับเนี่ยจะถูกเคลื่อนที่นะคะไปในตำแหน่งเดิมก็กดโอเคตรงนี้การปรับเนี่ยก็ค่อนข้างสมูทเลยนะคะเดี๋ยวจะเปิดคอมพิวเตอร์ทำงานนะคะก็เปิดมาที่แขนเก้าอี้อีกครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้ก็จะมีโต๊ะนั่นเองก็กด1ทีปุ๊บก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะคะก็สามารถที่จะเปิดออกมาฟีลเหมือนอยู่บนเครื่องบินเลยนะก็สามารถที่จะวางiPad หรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าสมุดจดแล้วก็นั่งทำงานได้เลยตรงนี้เนี่ยถ้าแสงไม่พอก็กดเปิดแสงตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเปิดไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้ก็ไฟแล้วก็ช่องแอร์นะคะนี้ก็สามารถที่จะปรับให้ตำแหน่งเนี่ยเหมาะตรงกับเราได้แล้วก็ระหว่างที่ทำงานเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยบางทีใช้นานๆแบตก็จะหมดใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะเสียบชาร์จนะคะตำแหน่งที่เขาวางจุดชาร์จเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่สะดวกมากๆนะคะตรงคอนโซลกลางนั่นเองเมื่อวานนี้เชงก็ได้ลองเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กนะคะแล้วก็เอาสายเนี่ยมาเสียบเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ในตำแหน่งที่เสียบชาร์จง่ายนะคะแล้วก็ทำงานต่อได้ง่ายเลยเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการคอนโทรลนะคะของที่หน้าจอของเบาะกันต่อเดี๋ยวตอนนี้เราขอเก็บโต๊ะกันก่อนนะคะพับตั้งฉากนะคะแล้วก็กดนะคะได้ยินเสียงแก๊กก็เรียบร้อยค่ะปิดได้เลยทางฝั่งนี้นะคะโหมดต่อไปที่จะพาไปดูนะคะก็เป็นอีกโหมดที่สำคัญในการเดินทางไกลก็คือ ventilation นะคะการปล่อยลมเย็นที่เบาะนั่นเองตรงนี้ก็เลือกได้นะคะว่าจะปิดหรือว่าจะเปิดเป็นเลเวลไหนนะคะความแรง1 2 3อันนี้ส่วนตัวแนะนำเปิดเลเวล2หรือ3ไปเลยนะคะเพราะว่าเลเวล3เองเนี่ยก็จะเป็นลมเย็นๆเบาๆนะคะไม่ได้แรงมากอันนี้ก็จะช่วยให้เรานั่งสบายมากขึ้นนะคะลดความร้อนสะสมระหว่างตัวเรากับเบาะต่อมาก็คือ heat mode นะคะซึ่งอันนี้ก็ถ้าเราต้องการให้เบาะเนี่ยอุ่นนะคะก็สามารถที่จะเปิดใช้งานได้มี3เลเวลเช่นกันแล้วก็อันนี้ค่ะมัสซาจมีให้เลือกใช้ถึง8โหมดแล้วก็เลือกความหนักได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเชนกดโหมดเวฟให้ดูนะคะตรงนี้ก็จะมีภาพนะคะเป็นซิมูเลชันให้ดูว่าจังหวะของการนวดของเจ้าโหมดเวฟเป็นยังไงแล้วก็สามารถเลือกได้นะคะว่าเลเวลความหนักของการนวดเนี่ยโลมีเดียมไฮเป็นยังไงส่วนตัวเนี่ยของเชงใช้โลก็รู้สึกว่าสบายแล้วนะคะคือการนวดน้ำหนักต่างๆเนี่ยพอดีกับเชงละเพราะฉะนั้นใครที่ชอบให้นวดเน้นๆหนักๆเนี่ยก็ยังมีโหมดมีเดียมกับไฮไว้ให้ใช้ด้วยคันนี้เนี่ยก็มีฟังก์ชัน Memory นะคะก็คือให้เขาจดจำไว้นะคะว่าตำแหน่งเบาะที่เหมาะกับเราเนี่ยเป็นตำแหน่งไหนเพื่อที่พอกดปุ๊บเนี่ยเบาะเนี่ยก็จะปรับมาเป็น position เดิมนะคะแล้วก็สามารถจดจำได้ถึง3อันเลยนะคะสมมุติว่าอันนี้เป็นรถที่บ้านใช้กันหลายคนอันนี้เราก็แบ่งกันคนละเบอร์ประมาณนะคะก็มีที่ vehicle control ด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยก็สะดวกเลยนะคะสามารถที่จะควบคุมเรื่องของกระจกเนี่ยได้จากที่นั่งของเรายกเว้นแค่กระจกของคนขับนะคะตรงนี้ก็สั่งเปิดปิดได้ทั้งกระจกหน้าทางด้านผู้โดยสารด้านหน้านะคะแล้วก็กระจกข้างของเรากระจกข้างฝั่งตรงข้าม Panoramic Glass Roof ทั้ง2อันเลยนะคะนี่กดปุ๊บนะคะอันนี้ก็คือ Front Sunroof นะคะมี Ventilation ก็คือสามารถที่จะเปิดเจ้า Sunroof เพื่อรับอากาศจากข้างนอกเข้ามาแล้วก็มาที่ Sunroof ตรงส่วนที่เรานั่งอยู่นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเลือกว่าจะ Control ตัว Sunshade ก็คือตัวม่านว่าเปิดปิดหรือจะเลือกเป็น V-Roof นะคะอันนี้ก็คือเปิดกระจกในการเปิดปิดม่าน Sunroof เนี่ยก็สามารถกดได้ที่ตรงแผงควบคุมตรงเพดานตรงกลางนี้ด้วยนะคะอันนี้เป็นตัวเปิดปิดตัวม่านแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดปิดตัวกระจก
โหมดต่อมาจะเป็นการควบคุม Ambient Light นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเขียนย่อเป็น Ambient Light ก็เลือกได้นะคะว่าจะเปิดปิดหรือเป็นโหมดออโต้นะคะอันนี้เราก็เปิดไว้เป็นโหมดออโต้แล้วก็เลือกสีได้เลยนะคะนี่ก็มาเป็นสเปกตรัมสีเลยนะคะนี่เดี๋ยวฉันค่อยๆไล่ให้ดูนะคะการเปลี่ยนสีนี่ก็มีดีเลย์นิดหน่อยแล้วก็จะโชว์สีที่เราเลือกให้ดูเลยนะคะนี่เดี๋ยวเปิดเป็นสีส้มไว้ให้ดูก่อนนะคะแล้วก็ระดับความสว่างนะคะตอนนี้เราเลือก 100% เพื่อให้ทุกคนเห็นได้ชัดแล้วก็ตัวโหมดนะคะก็จะมีโหมดที่เป็น constant ก็คือเนี่ยส่องสว่างคงที่แบบนี้นะคะโหมด breath หรือก็คือเป็นโหมดที่แปลว่าหายใจนะคะอันนี้เขาก็จะมีการปรับความสว่างความเข้มจากเข้มไปอ่อนจากอ่อนกลับมาเข้มนะคะแล้วก็โหมด flat ช่วงกลางคืนเราเคยปรับ 100% แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแยงตาขนาดนั้นสำหรับคนที่นั่งนะสำหรับคนขับเป็นไงบ้างสำหรับคนขับก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันเป็นแถบเส้นไปไม่ได้เยอะมากแค่นั้นเองอยู่แค่ด้านข้างประตูก็ถ้าใครรู้สึกว่าสว่างไปอันนี้เราก็ปรับลดความสว่างได้นะคะหรือถ้าไม่ต้องการเลยก็ปิดออฟได้อันนี้เช่นปรับเลย 50% ก็กำลังโอเคแล้วก็จะเห็นว่าสำหรับในห้องโดยสารเนี่ยเจ้า Ambient Light เนี่ยก็จะมีแถบสีข้างบนด้วยนะคะโหมดสุดท้ายใน Vehicle Control นะคะก็คือตัวโดมไลท์หรือก็คือระบบไฟส่องสว่างนั่นเองนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยเราเปิดอยู่1ดวงนะคะตรงนี้ก็จะมีภาพจำลองให้เห็นว่าเราเปิดไฟโดมไลท์ที่ทางซ้ายอยู่นะคะแล้วก็สามารถที่จะเปิดไฟโดมไลท์ของฝั่งทางขวาได้ด้วยจากที่นั่งทางซ้ายของเชงก็กดเปิดนะคะตอนนี้ไฟก็เปิดแล้วนะคะและโหมดสุดท้ายนะคะ Settings โหมด Setting เนี่ยก็จะสามารถเลือกตัว Wallpaper ของ Lock Screen นะคะซึ่งตอนนี้เราใช้เป็นรูปต้นสนอยู่ถ้าเราบอกว่าเราอยากเปลี่ยนรูปนะคะเป็นรูปแสงออโรรานะก็กดเซตได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวพอมันเข้าหน้าจอเนี่ยมีการ sleep แล้วก็เรากดเพื่อที่ activate มันใช้งานเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น wallpaper ที่เราต้องการและสำหรับใครที่นั่งเรารู้สึกว่าไม่อยากเห็นหน้าจออยู่ตรงนี้นะคะต้องการที่จะปิดมันนะคะก็สามารถที่จะเลื่อนเจ้าพนักนี้นะคะมาปิดได้กดนะคะแล้วก็เลื่อนปิดหรือถอยกลับเพื่อใช้งานมาแขนเก้าอี้ฝั่งนี้ไม่ได้มีแค่หน้าจอคอนโทรลนะคะยังมีที่เก็บแก้วน้ำแล้วก็ที่วางมือถือด้วยนะคะที่วางมือถือคือช่องข้างล่างนี้ส่วนที่เก็บแก้วน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะกดปุ๊บแล้วก็เด้งออกมาเลยนะคะก็เก็บได้ทั้งแก้วน้ำแล้วก็ขวดน้ำเลยนะคะแบบนี้เลยอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เชงชอบในคันนี้นะคะก็คือที่เก็บแก้วน้ำขวดน้ำเขามีให้เยอะมากอย่างตรงจุดที่เชงนั่งอยู่เนี่ยเก็บได้ตรงนี้1แล้วก็เก็บตรงนี้อีก2นะคะอันนี้ก็รู้สึกว่าเขาคิดมาแล้วนะผ่านการดีไซน์จากการใช้งานจริงเพราะเวลาเรานั่งจริงเราก็มีทั้งขวดน้ำเปล่ามีทั้งแก้วน้ำหวานกาแฟอะไรอย่างงี้นะกระติกน้ำก็เก็บได้เยอะดีรวมไปถึงที่นั่งคนขับด้วยนะคะตรงประตูข้างคนขับเนี่ยก็มีช่องเก็บขวดน้ำได้อย่างน้อย3อันเลยนะไม่รวมกับคอนโซลกลางที่เก็บได้อีก2มานั่งเบาะหลังให้ดูนะคะคันนี้เนี่ยมีเบาะทั้งหมด3ตอนนะคะนี่ก็คือตอนสุดท้ายซึ่งพอมานั่งดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าตำแหน่งของ headrest เนี่ยเหมาะกับเชงเลยนะคะไม่ได้ดันศีรษะจนเกินไปแล้วก็คิดว่าน่าจะสามารถปรับได้นะปรับได้ด้วยนะคะนี่ก็สามารถที่จะกดปรับได้นะคะเป็นระบบแมนนวลกดจากฝั่งซ้ายนะคะส่วนตัวเบาะเนี่ยรู้สึกว่าก็ออกแบบให้มีความนุ่มแน่นแล้วก็จากการที่ได้ลองนั่งครั้งแรกรู้สึกว่าโพสิชันของการออกแบบตำแหน่งของเบาะรองนั่งกับเบาะเอนหลังเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะคะซัพพอร์ตหลังช่วงล่างและสำหรับคันนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นเบาะหลังเนี่ยสามารถปรับเอนได้ด้วยนะคะ
การปรับเอนเนี่ยจะเป็นระบบแมนนวลนะคะจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะมีเชือกอยู่นะคะอันนี้ต้องดึงขึ้นนะคะแล้วก็ปรับแล้วก็ดันเบาะลงนี่ปรับเอนได้อีกนะคะพอเอนมาระดับนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกสบายอยู่นะรู้สึกว่าเอนได้เยอะกว่าเบาะหลังในรถ SUV หรือรถซีดานทั่วไปและสำหรับระยะของเล็กเรสเนี่ยนะคะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเบาะข้างหน้าเนี่ยปรับขึ้นไปเยอะหรือเปล่าด้วยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าเบาะหลังเนี่ยสามารถปรับถอยไปได้มากกว่านี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีสัมภาระด้านหลังมากน้อยเท่าไหร่อย่างตอนนี้เนี่ยด้านหลังเราขนถุงปูนมาด้วยนะคะก็เลยทำให้ต้องดันเบาะคันนี้เนี่ยขึ้นมาอีกอย่างตอนนี้นะคะพื้นที่วางขาเนี่ยของเชงเนี่ยก็มีพอสมควรเลยโดยที่เบาะด้านหน้าเองเนี่ยก็ไม่ได้ชิดจนเกินไปนะคะนอกจากนี้นะคะสำหรับเบาะที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องชาร์จให้ด้วยนะคะเป็นช่อง USB-A อยู่ตรงนี้1ช่องมีที่วางโทรศัพท์1อันพร้อมกับที่วางแก้วน้ำหรือขวดน้ำอีก1นะคะนี่ตรงนี้มีที่วางแขนด้วยที่วางแขนนี้สำหรับเชงอาจจะสูงเกินไปนะคะแต่สำหรับคนที่ไซส์ค่าเฉลี่ยนะคะของคนไทยหรือสูงกว่านั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะพอดีทีนี้เวลาที่เราจะออกจากด้านหลังนะคะสมมติว่าจะออกจากรถเนี่ยตรงด้านหลังของ Captain Seat นะคะก็จะมีปุ่มนะคะซึ่งพอกดแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะ reposition ตัวเบาะ Captain Seat ให้อยู่ในลักษณะของการตั้งขึ้นนะคะแล้วก็ปรับตัว leg rest ด้วยนะคะให้เก็บลงมาพร้อมที่จะให้เราเนี่ยออกจากรถนะคะตั้งแต่ที่ใช้รถไฟฟ้ามานะครับคันนี้นั่งรอชาร์จได้ชิลจริงๆนะเหมือนเรานั่งอยู่ในห้องพักหรือนั่งอยู่ที่บ้านแล้วตอนนี้นะครับบรรยากาศฝนตกของกินก็กินไปนะครับตอนนี้ชาร์จแบตก็ปล่อยชาร์จไปก็นั่งฟังเสียงฝนตกไปนะครับระหว่างนี้คือตัวรถมันกว้างมากจนเหมือนเรานั่งอยู่ในห้องเลยดูกล้องมองหลังเวลาที่ฝนตกนะครับเนื่องจากตำแหน่งของกล้องเนี่ยจะอยู่ถัดขึ้นมาจากป้ายทะเบียนนะครับแล้วรถวิ่งแล้วก็มีน้ำจากพื้นเนี่ยที่มันตีกลับขึ้นมาก็จะมาปิดอยู่ที่กล้องมองหลังนะครับตอนนี้ภาพจากกล้องมองหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีน้ำมาเกาะที่บริเวณหน้ากล้องทำให้มองไม่เห็นหลังจากฝนหยุดตกนะครับเราขับมาแป๊บเดียวเนี่ยน้ำที่เกาะกล้องด้านหลังก็แห้งไปหมดนะทีนี้เราก็สามารถมองภาพจากกล้องด้านหลังได้ตามปกตินะครับตัวจอที่แสดงภาพจากกล้องด้านหลังนะครับที่ใช้แทนกระจกมองหลังเนี่ยมันสามารถตั้งค่าได้นะครับด้านใต้จะมีปุ่มอยู่3ปุ่มปุ่มขวาสุดเนี่ยจะเป็นทั้งปุ่มโอเคแล้วก็ปุ่มแบ็คแล้วก็ปุ่มตรงกลางกับปุ่มซ้ายเนี่ยเอาไว้เลื่อนซ้ายขวาถ้าเรากดปุ่มโอเคลงไปก่อนนะครับก็จะมีให้เลือกปรับค่าความสว่างของจอเรากดโอเคเข้าไปตรงนี้ปรับได้เวลาที่ขับรถกลางคืนถ้ามันสว่างเกินก็เพิ่มลดที่ตรงนี้นะครับพอปรับเสร็จก็กดปุ่มโอเคก็คือปุ่มขวาสุดจะมาปรับเมนูถัดไปขึ้นลงเดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะครับขึ้นลงมันเป็นการปรับมุมภาพนะครับเราเลื่อนได้ว่าจะต้องการจะดูสูงขึ้นหรือต่ำลงอันนี้มันไม่ได้ไปปรับให้กล้องด้านหลังมันก้มหรือเงยนะครับแต่ว่าตัวกล้องเนี่ยมันถ่ายภาพมาเป็นภาพหนึ่งแล้วส่วนที่แสดงผลเนี่ยมันครอปเอาส่วนหนึ่งของภาพมาเวลาที่เราอยากจะดูต่ำลงมันก็เหมือนเลื่อนลงไปให้ต่ำลงนะครับสูงขึ้นก็เอาภาพที่มีอยู่ในภาพที่เขาถ่ายมาไว้เนี่ยเอาส่วนด้านบนของภาพคือเท่าที่ผมสังเกตมารถที่มีจอแบบเนี้ยหรือกระจกมองข้างที่ใช้จอแทนนะครับมันจะเป็นแบบนี้หมด
คือมันถ่ายภาพมุมวายมาก่อนแล้วก็ครอปเอาส่วนหนึ่งของภาพมาให้เราดูเดี๋ยวถัดไปนะครับอันนี้ก็ปรับขยับซ้ายขวาได้เหมือนกันเราดูว่าเวลาปรับเนี่ยมันจะเหมือนเวลาเราเลื่อนภาพไปมานะครับคือไม่ได้ปรับให้กล้องด้านหลังเนี่ยขยับแล้วก็ปรับซูมได้ก็เป็นการซูมแบบดิจิตอลนะครับตอนนี้แวะชาร์จแล้วฝนก็ตกอยู่ด้วยนะครับทำให้อุณหภูมิรอบๆเนี่ยค่อนข้างเย็นแล้วก็มาดูที่ชาร์จนะครับกำลังไฟที่เข้าเนี่ยอยู่ที่87กิโลวัตต์นะครับก็กระแสไฟเนี่ยขึ้นสูงสุดแล้วนะครับ200แอมป์ของสเปคตู้ปตท.แล้วก็แรงดันไฟเนี่ยขึ้นที่436โวลต์ถ้าเป็นรถที่เป็นแบตเตอรี่400โวลต์เนี่ยชาร์จกับตู้ปตท.นะครับเต็มที่ยังไงก็จะไม่เกิน90กิโลวัตต์นะครับมาดูกำลังไฟที่ได้จากการรีเจนในเลเวลต่างๆนะครับผมจะใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็จะยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับเริ่มที่รีเจนเลเวล1นะครับพอยกเท้าออกจากคันเร่งค่ารีเจนขึ้นไปสูงสุดลบ42กิโลวัตต์แล้วก็มาที่รีเจนเลเวล2นะครับพอเรายกเท้าออกจากคันเร่งค่ารีเจนขึ้นไปสูงสุดประมาณลบ72กิโลวัตต์แล้วก็มาดูที่รีเจนเลเวล3นะครับยกเท้าออกจากคันเร่งค่ารีเจนสูงสุดที่ลบ98กิโลวัตต์นะครับทุกครั้งที่เราจะขับคันนี้นะครับเราจะต้องมาปิดค่าที่มันคอยแจ้งเตือนเราก่อนพวกสปีดลิมิตหรือเลนคีปนะครับตัวนี้ถ้าเราขับเหยียบเส้นเลนมันก็จะร้องเตือนหรือบางทีก็จะดึงกลับนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือระบบป้องกันการชนมันก็จะมีทั้งร้องเตือนแล้วก็บางทีก็เบรกให้เราก็ถ้าขับในเมืองบางทีอาจจะอันตรายได้นะครับเราอาจจะยังไม่ได้ต้องการเบรกแล้วรถมันเบรกให้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Monitor the Driver Condition อันนี้จะแจ้งเตือนถ้าผู้ขับขี่เอามือถือขึ้นมาเล่นไปด้วยขณะที่ขับรถหรือว่าเราหันไปมองทางด้านอื่นนะครับมันก็จะแจ้งเตือนตัวนี้ถ้าใครรำคาญก็ปิดไว้ได้นะครับเซ็นเซอร์มันก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านขวานี้นะครับที่คอยจับหน้าของผู้ขับขี่ตรงเนี้ยมันเป็นเมนูลัดนะครับซึ่งปกติอีกที่หนึ่งเราจะปิดจาก Setting เข้ามาที่ Intelligent Driving ก็คือที่เราปิดไปเมื่อกี้นะครับ Collision Assist Assist Mode Speed Limit แล้วก็ Monitor the Driver Condition แล้วก็คันนี้เวลาที่เราขึ้นมานั่งบนเบาะเนี่ยทุกที่นั่งเลยนะครับตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังสุดอย่างเช่นตอนนี้นะครับเตือนตรงที่นั่งคนขับไม่ได้รัดเข็มขัดซึ่งถ้าเราไม่รัดเข็มขัดนะครับแล้วเราใส่เกียร์ดีมันก็จะเตือนให้เรารัดเข็มขัดนะครับแต่ว่ารถจะไม่สามารถขับออกไปได้เพราะว่ามันใส่เบรกมืออยู่ถึงแม้จะอยู่ในเกียร์ดีนะครับคือสมมุติว่าเราไม่ได้รัดเข็มขัดจริงๆเนี่ยแล้วจะขยับรถนิดหน่อยเนี่ยที่ตรงกลางนะครับมันมี Hand Brake Release ก็คือปลดเบรกมือไฟฟ้าจะเห็นว่าตัว P แดงๆตรงนี้มันหายออกไปนะครับแล้วเราก็จะขยับรถได้เวลาเราขับที่ความเร็วต่ำนะครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวตัวกล้องรอบคันจะเปิดขึ้นมาให้เราดูนะครับแล้วก็จะมีที่มุมเล็กๆตรงเนี้ยเป็นภาพให้เห็นจากมุมนี้นะครับจะมีจุดสีฟ้าๆให้เห็นอยู่ช่วงที่มอเตอร์ไซค์ขับรอบๆรถเราก็มีระยะขึ้นมาบอกนะครับตรงนี้อันนี้นะครับดูใกล้ๆมาดูการใช้ไฟเวลาที่เราจอดรถอยู่เฉยๆนะครับตอนนี้ผมเปิดแอร์ด้านหน้าแรงลม3ตั้งอุณหภูมิไว้ที่23แล้วก็แอร์ด้านหลังตั้งอุณหภูมิไว้ที่22แรงลม5นะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้ประมาณ32องศาแล้วก็มาดูที่การใช้ไฟนะครับ
มันจะอยู่2 ถึง 4 กิโลวัตต์นะครับถ้าเราปัดเป็นตัวเลขคร่าวๆสมมุติว่าปัดขึ้นให้มันเป็นมากๆเลยเป็นตัวเลขที่4 กิโลวัตต์ถ้าหากจอดอยู่กลางแดดแรงๆนะครับ1 ชั่วโมงเนี่ยก็จะใช้ประมาณ4 กิโลวัตต์hourนะครับก็คือ4 หน่วยนั่นเองแล้วเราคิดที่เวลาเราชาร์จไฟจากที่บ้านมาเนี่ยประมาณหน่วยละ 4-5 บาทจอดรถ1 ชั่วโมงแล้วก็เปิดแอร์อยู่บนรถก็ใช้ไฟประมาณไม่เกิน20 บาทนะครับด้านใต้แอร์ที่ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มที่ใช้ทัชได้นะครับเพิ่มลดแรงลมอุณหภูมิอันนี้เป็นไล่ฝ้ากระจกหน้ากระจกหลังเปิดปิดแอร์แล้วก็ปุ่มโฮมนะครับสมมุติว่าอยู่เมนูอย่างนี้เราจะเข้าโฮมก็กดตรงนี้ได้จะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับตรงปุ่ม on off ตรงเนี้ยคือบางทีเราเป็นคนขับแล้วจะมาปรับตรงแอร์นี้นะครับมันชอบมาโดนปุ่มเปิดปิดแอร์เรื่อยเลยนะครับตรงเนี้ยถ้าเราจับมันจะมาโดนอย่างเงี้ยหลายครั้งแล้วแต่พอเราเริ่มรู้แล้วเราก็จะเปลี่ยนวิธีจับนะครับไม่ให้มันมาโดนไอ้ปุ่มเปิดปิดแอร์ตรงนี้แล้วก็ถ้าเวลาเราใช้งานเรารู้สึกว่ามันรวนหรือมันค้างนะครับให้กดปุ่มโฮมค้างไว้เดี๋ยวตัวหน้าจอมันจะรีสตาร์ทใหม่นะครับมาดูโปรโตคอลที่รองรับของ USB-C คันนี้นะครับตัวนี้รองรับ Adaptive Fast Charge ของ Samsung นะครับสูงสุดเนี่ย18 วัตต์แล้วก็ถัดมาเป็น Quick Charge 3.0 แล้วก็ถัดมานะครับ Power Delivery 3.0 60 วัตต์ให้มา60 วัตต์นี้สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับลองเช็คของทั้ง2เบาะดูแล้วนะครับที่เป็น USB-C เนี่ยทั้งเบาะซ้ายแล้วก็เบาะขวารองรับโปรโตคอลเหมือนกันเลยนะครับตัวไวเลสชาร์จนี้นะครับคันนี้จะจ่ายไฟได้ประมาณ 7.5 วัตต์นะครับเมื่อกี้ผมเทสดูแล้วถ้าเป็น10 วัตต์เนี่ยรู้สึกว่าจะเทสไม่ผ่านเดี๋ยวลองเทสให้ดูนะครับเริ่มที่5 วัตต์ก่อน5 วัตต์ปกตินะครับทีนี้มาลอง 7.5 วัตต์ตัว 7.5 วัตต์ก็ใช้ได้ปกติครับแล้วก็มาลองที่10 วัตต์จะเห็นว่าพอเทสที่10 วัตต์เนี่ยแป๊บเดียวมันก็ตัดไปนะครับตอนนี้ก็ลองเอาโน้ตบุ๊กมาเสียบชาร์จดูนะครับสาย USB Type C เส้นนี้รองรับถึง100 วัตต์นะครับเดี๋ยวจะลองเสียบให้ดูที่คอมนะครับพอเสียบปุ๊บมันก็ขึ้นว่าปลั๊กอินนะครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้อันนี้คือสูงสุด60 วัตต์นะครับเมื่อกี้ก็คือสูงสุดของสเปค Type C ที่คันนี้ให้มาก็ถือว่าสะดวกเลยนะครับคือเราไม่ต้องพกตัวอะแดปเตอร์มาบนรถก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็ขึ้นเป็นชาร์จแบตอยู่นะครับแล้วก็มันมาทั้ง2เบาะเลยนะเบาะซ้ายแล้วก็เบาะขวาแปลว่าเราใช้งานโน้ตบุ๊ก2 คนแล้วก็เสียบแค่ USB Type C ชาร์จโน้ตบุ๊กได้เลยถ้าโน้ตบุ๊กเรารองรับการชาร์จผ่านตัว Type C นี้นะครับหรือพวก MacBook เนี่ยสะดวกสบายเลยนะครับจริงๆทีมทำงานนอกสถานที่ก็น่าจะถูกใจสิ่งนี้นะคะพอไปทำงานนอกสถานที่เสร็จต้องมาใช้คอมพิวเตอร์ส่งงานหรืออะไรเงี้ยก็นั่งกันทั้ง2 คนแล้วก็เสียบชาร์จโน้ตบุ๊กไปด้วยทำงานส่งงานได้เลยคืออันนี้ก็เพิ่งรู้ตอนที่ผมเอาตัวทดสอบ USB มาเช็คดูนะครับเห็นว่ามันจ่ายไฟได้ตั้ง60 วัตต์เลยลองชาร์จโน้ตบุ๊กดูไม่ต้องพกเป็นแบบอะแดปเตอร์ตัวใหญ่ๆมาเสียบให้มันวุ่นวายละ
miss you around. And I miss you around. มาดูที่การใช้งานจอตรงกลางของรถนะครับที่แถบด้านบนนะครับตัวนี้จะมีพวกเมนูลัดที่ให้เราใช้งานได้ก็ลากลงมานะครับฝั่งนี้ก็จะมีเอาเสียงขึ้นลงตรงกลางเนี่ยเป็นการเพิ่มลดแสงของหน้าจอกลางนะครับตรงนี้ก็ออโต้มันก็จะปรับให้เราตรงนี้ไลท์โหมดก็คือทีมของหน้าจอนะครับจะให้มันเป็นออโต้หรือเราจะปรับเองให้มันเป็นไลท์แอนด์ดาร์กถ้าออโต้เวลากลางคืนมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็เวลาที่สว่างก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับนี่ก็ปิดจอได้ทีนี้มาดูที่เมนูทางด้านนี้นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้จากตรงนี้เลยอันนี้เป็นเมนูลัดนะครับไม่งั้นเราต้องเข้าไปอาจจะลึกหน่อยแล้วก็พวกเนี้ยเราสามารถเลือกได้นะครับจะให้มันมีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นพวก Speed Limit Assist หรือตัว Body Stability Control อันนี้ถ้าเราเปิดไว้นานมันก็ปิดขึ้นไปนะครับ Assist Mode มันจะมีพวกฟังก์ชันหลักๆที่เราต้องคอยปิดเวลาที่จะขับรถนะครับก็คือพวก Assist Mode อันเนี้ยก็คือเวลาที่เราขับเหยียบเส้นเลนนะครับมันจะเตือนแล้วก็ดึงกลับขับในเมืองเนี่ยก็รำคาญเหมือนกันนะครับแล้วก็มันจะคอยดึงเรากลับเข้าเลนตัวนี้ก็พวกเกี่ยวกับช่วยเบรกนะครับแล้วก็ปิดมันไว้ก่อนแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น Monitor the Driver Condition ตัวเนี้ยมันจะใช้กล้องที่จับดูผู้ขับขี่นะครับว่าตอนเนี้ยเราตั้งใจขับรถอยู่หรือเปล่าหรือว่าง่วงนอนแล้วหรือยังเวลาที่เราหาวเนี่ยมันก็จะเตือนขึ้นมาที่หน้าจอกลางนะครับอันนี้ถ้ารำคาญก็ปิดการเตือนไว้ได้เหมือนกันนะครับคันอื่นๆนี้ปิดไม่ได้คันนี้ให้ปิดได้ด้วยแต่ว่าพวกเนี้ยมันจะกลับมาเปิดอัตโนมัติตอนที่เราดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่นะครับเราสามารถตั้งค่าพวกที่เราต้องการเนี่ยเอามาใส่นี่ได้นะแต่ว่ามันจะให้ใส่ไว้ได้แค่นี้นะครับตอนนี้มันเต็มแล้วถ้าเราเพิ่มเข้ามามันจะบอกว่า out of space นะครับเอาเข้ามาใส่ตรงนี้ไม่ได้เราต้องเลือกก่อนว่าเราจะลบอะไรออกไปสมมุติว่าเอา body control ออกไปนะครับแล้วเราก็จะเพิ่มตัว hill descent control เข้ามามันก็จะมาอยู่นี่ละก็ทำให้เวลาที่เราต้องการจะใช้งานเปิดปิดเนี่ยมันสะดวกยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องเข้าไปในเมนูลึกๆปกติเราจะต้องเข้ามาที่ setting แล้วก็มาที่ intelligent driving นะครับแล้วค่อยมาเลือกปิดทีละอันมันก็จะค่อนข้างกดได้ช้าสักหน่อยถ้าเราขับรถอยู่นะครับแล้วก็มาดูที่หน้าโฮมนะครับอันนี้เป็นหน้าโฮมเวลาที่เรากดโฮมจะกลับออกมาที่หน้านี้ด้านบน power off เนี่ยเอาไว้ดับเครื่องนะครับเพราะว่าคันนี้เราขึ้นมาบนรถมันไม่มีปุ่ม start stop ขึ้นมาตัวรถก็จะติดขึ้นมาเลยแต่บางทีถ้าเราต้องการจะดับเครื่องเนี่ยก็ต้องมากด off ที่หน้าจอตรงนี้นะครับแล้วก็ที่รูปรถเนี่ยเราสามารถควบคุมได้หลายอย่างนะครับมันจะมีบอกเราอย่างเช่น headlamp ไฟหน้าจะตั้งเป็นออโต้หรือจะตั้งให้ไฟเปิดไฟปิดอะไรพวกนี้ได้นะจากตรงนี้เลยกดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พวกกระจกเราเลือกได้ว่าฝั่งคนขับฝั่งผู้โดยสารเวลาเอากระจกลงเราจะเลื่อนลงมาอย่างนี้เลยก็ได้หรือว่าเราคาไว้ก็ได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับเราก็ค่อยปล่อยออกกระจกก็จะลดลงมาตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับหรือจะกดให้มันเปิดสุดเลยปิดสุดก็กดที่ด้านล่างนี้ได้เลยแล้วก็ถัดมานะครับ Rear Window สำหรับกระจกตรงประตูสไลด์ด้านหลังนี้นะครับก็ทำได้เหมือนกันกับข้างหน้าเลยเราสั่งไปได้จากจอนี้เลยนะครับตรงซันรูฟสำหรับด้านหน้าเนี่ยมันได้แต่เปิดและปิดตัวกระจกซันรูฟนะครับเหมือนกันเราจะให้มันยกขึ้นก็ได้จะเปิดสุดเลยหรือว่าจะปิดก็เลือกบนนี้นะครับเมนูจะคล้ายๆกันแล้วก็สำหรับกระจกตัวด้านหลังเนี่ยมันจะมีซันเชดด้วยที่เป็นม่านบังแดดแล้วก็ตัวซันรูฟเราก็เลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับต้องการให้มันเปิดอยู่ตำแหน่งไหนก็จะเป็นสีฟ้าๆบอกแล้วก็สำหรับประตูด้านหลังนะครับก็เลือกตำแหน่งได้จากตรงนี้ได้เลยเรากดค้างไว้แล้วก็เลือกแล้วก็ปล่อยนะครับว่าจะให้มันเปิดขนาดไหน
หรือจะกดเปิดตรงนี้เลยก็ได้กดปิดตรงนี้ระหว่างที่เปิดอยากจะหยุดไว้ก่อนก็กด pause ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกหลังอยู่ตรงนี้ถัดมาที่ตรงแถบด้านล่างนะครับตัว Auto Hold เนี่ยเราต้องเปิดปิดจากบนหน้าจอนี้แล้วก็อันนี้ Hand Brake Release นะครับก็คือปลดเบรกมือถัดมาที่ตัวเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ Memory ไว้ของคนขับนะครับต้องการจะเลือกกลับไปที่ตำแหน่งไหนก็กดที่ตรงนี้ได้เลยเพราะว่าตรงด้านข้างประตูเนี่ยมันไม่มีตำแหน่งให้เลือกนะครับเราต้องมาเลือกบนหน้าจอแต่เวลาที่เราจะต้องการ Memory เนี่ยต้องเข้ามาที่ Setting แล้วก็มาที่ Seat นะครับแล้วค่อยตั้งเรื่อง Mem อีกทีทางด้านนี้ก็จะเป็นเมนูลัดอีกบางส่วนนะครับก็จะมีไอคอนของ Apple CarPlay แล้วก็ QD Link อันนี้มันก็จะมิลเลอร์กับโทรศัพท์เรานะครับหรือว่า Apple CarPlay เนี่ยต้องใช้เป็นแบบเสียบสายนะครับยังไม่ได้เป็นไร้สายอันนี้เราก็ปรับแอร์จากตรงนี้ได้ทีนี้มาดูที่ Setting นะครับเราเริ่มจากอันบนกันก่อนเลย Intelligent Driving ก็จะมีพวก Collision Assist อันนี้ก็พวกเตือนก่อนการชนพวกนั้นนะครับเดี๋ยวกดดูก็จะให้เราเลือกได้ว่าจะให้ Sensitive ขนาดไหนนะครับมี Low Standard High ค่าต่างๆ Assist Mode อันนี้ก็คือตัว Lane Keep นะครับที่มันจะคอยดึงเรากลับเข้าเลนเนี่ยอันนี้ที่ต้องปิดไว้แล้วก็มันก็นอกจากดึงมันก็จะร้องเตือนนะครับขับในเมืองเวลาขับค่อมเส้นนิดนึงมันก็จะร้องเตือนทำให้รำคาญได้นะครับตัวนี้เป็น Intelligent Speed Limit อันนี้ก็ By Spot อันนี้ก็เป็นเรดาร์นะครับตัวนี้ Over Speed Warning นะครับก็คือเราเซตได้ว่าถ้าเราขับเกินความเร็วเท่าไหร่ให้มันร้องเตือนแล้วก็ตัวเนี้ย Monitor the Driver Condition ที่มันจะคอยเตือนเราหากเราหยิบมือถือขึ้นมาเล่นหรือเราขับรถนานแล้วเราหาวมันก็จะเตือนขึ้นมาที่หน้าจอด้านหน้าคนขับนะครับสามารถปิดหรือเปิดก็ได้เมื่อกี้ที่ผมกดให้ดูที่มันเป็นเมนูลัดมาอยู่ตรงนี้นะครับจะปิดสะดวกกว่าเวลาที่เราขับรถอยู่มันเข้ามาได้เร็วกว่านะครับถัดมาที่เมนูไลท์ก็จะเป็นการเปิดไฟในห้องโดยสารจะให้เปิดเลยหรือออโต้ก็ได้หรือปิดก็ได้นะครับอันนี้ Ambient Light ถัดมาก็เลือกได้นะครับว่า Ambient Light เนี่ยจะให้มันติดอยู่ตลอดเลยหรือว่าเป็นกระพริบหรือเป็น Breathing มันก็จะค่อยๆติดขึ้นมาแล้วก็ดับลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เลือกสีเลือกความสว่างแล้วก็พวกนี้ตั้งค่าต่างๆของ Ambient Light Follow Me Home ก็คือเวลาที่เราล็อกรถไฟหน้าก็จะเปิดอยู่ตามเวลาที่เราเลือกไว้นะครับ30วิ60วิ90วิAutomatic High Beam ก็คือตัวไฟสูงอัตโนมัติที่ได้ถ่ายให้ดูช่วงกลางคืนนะครับก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีแล้วก็ Headlamp Leveling อันนี้เราเอาไว้ปรับก้มเงยของไฟต่ำด้านหน้านะครับแต่ที่ผมบอกว่าเราตั้ง High ไว้แล้วนะครับแต่รู้สึกว่าไฟหน้ามันยังก้มต่ำไปหน่อยระยะของไฟหน้าที่ส่องสว่างออกไปเนี่ยไม่ค่อยไกลนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องไปตั้งแบบแมนนวลก็คือต้องให้ทางศูนย์เขาปรับตัวโคมให้อีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันก้มต่ำไปหน่อยถัดมาที่ซีทนะครับอันนี้เป็นการเมมโมรีตัวเบาะฝั่งคนขับหรือว่าฝั่งผู้โดยสารเราต้องเลือกก่อนนะครับว่าจะตั้งค่าตัวไหนเวลาที่ต้องการตั้งก็กดที่ปุ่มตรงนี้ว่าจะเซฟแอดไว้เมมโมรี1 2หรือ3ก็ต้องมาตั้งค่าที่ตรงนี้ซีทมาสซาจก็เบาะคู่หน้าทั้ง2อันก็มีเบาะนวดนะครับเราก็สามารถเลือกได้ตามนี้นะครับ8รูปแบบถัดมาที่เมนู Window Lock นะครับแล้วก็ Tailgate ก็เป็นเรื่องตัวฝากระโปรงท้ายนะครับว่าเวลาที่เปิดเนี่ยจะให้มันเปิดอยู่กี่เปอร์เซ็นต์เปิดเต็มเลยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแมนนวลนะครับแล้วก็ตั้งค่าเกี่ยวกับประตูสไลด์เป็นออโต้หรือแมนนวลพวกนี้ก็จะเป็นตั้งค่านะครับว่าพวกกระจกเนี่ยถ้าฝนตกมันก็จะปิดกระจกทั้งหมดอัตโนมัตินะครับรวมถึงเวลาที่เรากดล็อกให้มันปิดพวกกระจกทั้งหมดเลยตัวนี้ก็ตั้งให้ประตูล็อกอัตโนมัตินะครับแล้วก็อันนี้เวลาที่เรากดล็อกเนี่ยจะให้มันแค่ไฟกระพริบหรือว่ามีเสียงแตรด้วยตั้งได้ว่าเวลาที่เราปลดล็อกเนี่ยให้ปลดแค่ฝั่งคนขับหรือว่าปลดทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วก็มาที่ Automatic Unlocking นะครับ อันนี้เราเลือกได้ว่าจะให้มันปลดล็อกอัตโนมัติหรือเปล่าหรือว่าจะปลดล็อกตอนที่เข้าเกียร์ P นะครับถัดมาที่เมนู Safety and Convenience นะครับก็จะมีพวกเปิดปิด Wireless Charge แล้วก็เปิดปิด Airbag นะครับอันนี้เมนูต่างๆนะครับที่มี Low Speed Alarm System อะไรพวกนี้ด้วยกระจกมองข้างให้มันเปิดปิดออโต้หรือเปล่าแบบว่ากางออกแล้วก็พับแล้วก็อันล่างสุดนะครับเลือกได้ว่าเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยให้กระจกมองด้านข้างเนี่ยมันก้มลงหรือเปล่าเพื่อที่เราจะได้เห็นมุมมองบริเวณล้อนะครับเลือกได้ว่าลงแต่ซ้ายลงเฉพาะอันขวาหรือว่าลงทั้งคู่เวลาที่เราจะปรับมุมกระจกที่เวลาเราถอยหลังนะครับให้เราใส่เกียร์ถอยไว้และให้เราปรับมุมที่เราต้องการทีนี้เวลาเราถอยครั้งถัดไปเนี่ยมันก็จะก้มลงไปตำแหน่งที่เราปรับไว้นะครับพอเรากลับมาใส่เกียร์ D หรือเกียร์ P เนี่ยมันก็จะกลับมาในตำแหน่งที่เราตั้งไว้ตอนที่เราขับขี่ตามปกติแล้วก็มาที่เมนู Driving Preference นะครับอันเนี้ยก็เป็นการตั้งโหมดการขับขี่ที่มันมีช็อตคัทอยู่ตรงนี้ด้วยพวก Body Stability Control นะครับพวกนี้คร่าวๆนะครับเบรก Pedal จะเลือกเป็น Standard หรือ Sport อันนี้พวงมาลัยเป็น Standard หรือ Sport แล้วก็ตัว HDC นะครับ Hill Descent Control ตัวนี้ช่วยลงทางลาดชันถัดมาที่เมนู Connect ก็เอาไว้ต่อบลูทูธกับโทรศัพท์เรานะครับอันนี้ที่เลือกหน้าจอเนี่ยเป็น Light Color Dark Color หรือว่า Auto เลือกตัวทีมที่โชว์ฝั่งหน้าจอคนขับนะครับว่าจะให้เป็นรูปแบบไหนแล้วก็ตัว Wallpaper ของหน้าจอนะครับตรงนี้ถ้าต้องการใช้ Wallpaper นี้ก็กด Set as Wallpaper นะครับอันนี้เรายังไม่ใช้ก็ Cancel ตรงนี้ก็แสงสว่างหน้าจอกลางนะครับ Vehicle Backlight Brightness นะครับพวกที่เป็นเมนูอยู่บนพวงมาลัยที่มีตัวหนังสือก็ปรับเพิ่มลดความสว่างตรงนี้จริงๆเขาบอกว่ามันรวมถึงแบ็คไลท์ที่เป็นหน้าจอด้านหน้าคนขับด้วยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันปรับแล้วมันไม่ลดหรือเพิ่มตามเลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับแล้วก็ด้านล่างนี่ก็ตั้งพวกวันที่แล้วก็ถัดมาที่แท็บซาวน์นี้นะครับก็ตั้งค่าเสียงต่างๆ Sound Effect ต้องการตั้งเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมก็จากหน้านี้นะครับหน้า Sound System and Restart ก็พวก Reset ค่าต่างๆนะครับ Reset ตัวค่า Setting Reset Vehicle Setting หรือ Reset ค่าทั้งหมดก็ได้จากเมนูนี้นะครับถัดมาที่เป็นรูปสายฟ้านี้นะครับเอาไว้ตั้งค่าการรีเจนตรงเนี้ยจะมี low standard แล้วก็ high แล้วก็ถัดมาที่เป็น range display mode นะครับอันนี้ที่ผมกดให้ดูว่าเป็น standard หรือ dynamic โชว์ระยะทางที่จะวิ่งได้นะครับตัวนี้ก็ตั้งได้ว่าเราจะชาร์จแค่กี่เปอร์เซ็นต์ 80% แล้วเดี๋ยวมันก็ตัดหรือ 100% ตรงนี้เอาไว้เวลาชาร์จ AC ว่าเราจะชาร์จเท่าไหร่นะครับ16แอมป์หรือว่าเอาเต็มที่สเปคของรถเลยแล้วก็ถัดมาดูที่เมนูแอร์นะครับพอเข้ามาก็จะมีปรับอุณหภูมิอยู่ทางด้านซ้ายขวามันสามารถแยกโซนได้นะครับก็กดตรงนี้ออกก็ปรับแยกกันได้อุณหภูมิฝั่งซ้ายขวาคันนี้แอร์มี3โซนนะครับซ้ายขวาสำหรับด้านหน้าแล้วก็ที่นั่งด้านหลังเป็นอีก1โซนรวมทั้งหมด3โซนตรงนี้เปิดปิดแอร์อันนี้ก็เลือกได้ว่าจะให้ตัวแอร์ทำงานหรือว่าเป็นลมเฉยๆนะครับอันนี้เลือกอากาศหมุนเวียนภายในรถหรือว่ารับอากาศจากข้างนอกเข้ามาแล้วก็สังเกตที่ตรงนี้นะครับไอ้ตรงขีดๆเนี่ยกด1ทีเอาไว้ตั้งพวกลมได้นะครับว่าเราจะให้ลมมันออกที่เท้าด้วยออกมาที่หน้าด้วยหรือว่าเป่าที่กระจก
อันนี้ก็จะเป็นแยกซ้ายขวานะครับของฝั่งผู้โดยสารอันนี้ของฝั่งคนขับอันนี้เบาะลมเย็นนะครับเลือกได้3ระดับส่วนทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นเบาะอุ่นก็เลือกได้3ระดับเหมือนกันพวกนี้ก็เป็นไล่ฝ้ากระจกหลังไล่ฝ้ากระจกหน้านะครับมาดูที่แถวหลังกันต่อนะครับอันนี้แถวหลังเราก็จะปรับอุณหภูมิแล้วก็แรงลมได้ส่วนที่เหลือเราต้องไปปรับตรงหน้าจอที่มันอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้แล้วก็อันนี้เมนูนี้เกี่ยวกับฟอกอากาศนะครับก็จะบอกค่าคุณภาพอากาศภายในรถตอนนี้บอกค่าความชื้นแล้วก็บอกอายุของตัวฟิลเตอร์นะครับว่ามันใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถัดมา360อันนี้เป็นกล้องรอบตัวนะครับมันก็จะมีภาพจากมุมท็อปวิวอยู่ที่ตรงนี้เราก็เลือกจากรูปกล้องนี้นะครับว่าจะดูด้านไหนดูด้านหน้าดูด้านหลังซ้ายขวาหรือจะกดเป็น 3D view ก็หมุนดูได้นะครับหรือจะเลือกจากอย่างนี้แล้วก็ Chassis View นะครับให้เหมือนเรามองทะลุตัวรถลงไปเนี่ยเห็นเป็นรูปล้อนะครับมาดูที่ Setting นะครับเลือกเปิดปิดพวกเส้นไกด์ได้อันนี้มันบอกว่า AVM Trick by Front Radar ก็คือเวลาที่ขับเข้าไปใกล้ๆมันน่าจะเปิดกล้องขึ้นมานะครับหรืออย่างเช่นอันสุดท้ายเนี่ย Trick by Turn Signal ก็คือเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะเปิดกล้องขึ้นมาตอนที่ขับความเร็วต่ำนะครับอันสุดท้ายเนี่ยที่เป็นจุดๆก็คือเข้ามาหน้าที่มันรวมแอปนี้นะครับคร่าวๆมีอยู่เท่านี้ก็คือ Apple CarPlay Music ก็เวลาที่เราจะเปิดเพลงจาก Bluetooth หรือ USB ก็เข้ามาเลือกที่ตรงนี้กลับออกมาหน้าโฮมนะครับสำหรับแถบด้านข้างตรงนี้เราสามารถตั้งได้เหมือนกันนะครับว่าจะให้ตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนหรือจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูกดค้างไว้นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้สมมุติว่าเราจะเอาเซตติ้งเนี่ยไว้บนสุดก็กดปุ่มเซตติ้งก่อนแล้วก็ตำแหน่งที่ต้องการตรงนี้หรือว่าจะเปลี่ยนเอาอย่างอื่นเข้ามาสมมุติจะเอามิวสิกเข้ามาแทนนะครับกดที่รูปพัดลมแล้วก็ไปจิ้มที่มิวสิกมันจะสลับกันถ้าตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่มโอเคมันก็สลับกันละหลังจากที่ได้ลองใช้ Maxup 9 นะคะก็รู้สึกว่าเป็นรถตู้ไฟฟ้าที่น่าสนใจนะคะเพราะมีความอเนกประสงค์มากๆเหมาะกับไลฟ์สไตล์ในหลายๆรูปแบบเลยทั้งในแง่ของผู้บริหารหรือว่าคนทำงานนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเมื่อนั่งตรง Captain Seat เนี่ยพร้อมสับแล้วนะคะทั้งเรื่องของการที่จะเป็นโต๊ะในการนั่งทำงานหรือว่าเรียกลูกน้องเรียกคู่ค้านะคะพาร์ทเนอร์มานั่งคุยกันอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะเพราะเหมือนกับอยู่ในห้องทำงานเป็น living room เลยนะคะแถมมีปลั๊กให้เสียบด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องนั่งทำงานนานๆใช้โน้ตบุ๊กอะไรต่างๆเนี่ยก็สบายมากนะคะนั่งทำงานได้ทั้งวันเปิดแอร์เย็นๆนะคะแล้วก็บรรยากาศเนี่ยปลอดโปร่งด้วยนะคะแถมถ้าอยู่ในที่จอดรถหรืออยู่บริเวณภายนอกเนี่ยเราจะนั่งทำงานแล้วก็เปิดแอร์ทั้งวันเนี่ยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคันนี้เนี่ยไม่ได้สร้างมลภาวะเรื่องของไอเสียไปรบกวนคนรอบข้างด้วยนะคะนอกจากวันทำงานที่ใช้ไฟฟ้านั่งคุยนะคะไปด้วยทำงานไปด้วยระหว่างเดินทางนะคะวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยก็เหมาะกับการที่จะใช้รถคันนี้เนี่ยพักผ่อนนะคะเดินทางไปเที่ยวกับคนที่คุณรักหรือว่าเดินทางกับครอบครัวนะเพราะว่าที่นั่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ย7ที่นั่งเนี่ยนั่งสบายมากนะคะด้านหลังเองเนี่ยที่นั่งก็ถือว่ากว้างขวางแถมยังปรับเอนได้ด้วยแล้วก็เจ้า Panoramic Glass Roof เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เด็กๆน่าจะชอบนะคะระหว่างเดินทางเนี่ยก็สามารถที่จะ
นอนเล่นแล้วก็มองท้องฟ้านะคะแล้วก็มองวิวนะคะทั้งจากด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ไฟฟ้านะคะสนใจคันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปเทสต์ไดรฟ์ที่โชว์รูม MG หรือว่าจะเช่ารถคันนี้เนี่ยมาขับก็ได้เหมือนกันนะคะขอบคุณที่ติดตามกันจนมาถึงจุดนี้นะคะฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่อง CG Go นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ